สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะฮะเนื่องจากตลอดสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับก็มีการคาดการณ์ว่าวันที่31สิงหาคมนี้จะเป็นวันที่กกต.นะครับจะต้องมีมติอย่างใดอย่างหนึ่งออกมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของคดีหัวสวหรือว่าโกงสวนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนทุกสายตาจับจ้องนะฮะว่าทางด้านของกกต.จะตัดสินอย่างไรและเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับก็มีการรวมตัวกันคุณผู้ชมครับมีพรรคฝ่ายค้านนะฮะก็มารวมตัวกันเพื่อที่จะเปิดเผยข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีโกงสวหรือว่าหัวสวซึ่งตอนนี้เขามีการพูดคุยกันนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยทางกกต.อาจจะมีมตินะครับฟันสวไม่กี่สิบคนนะครับประมาณสัก10 20 30นี่ไม่เกินนะฮะแล้วก็ฝ่ายนักการเมืองที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องประมาณสัก10กว่าคน20คนเท่านั้นนะฮะเพื่ออะไรครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะรักษาสมดุลยุทธศาสตร์สำคัญก็คือรักษากลุ่มสวสายหลักให้ยังอยู่ในสภาสูงให้เสียงนั้นไม่ต่ำกว่า80ถึง100เสียงคุณผู้ชมนี่คือเหตุการณ์ณปัจจุบันที่เกิดขึ้นและอีกเงื่อนปมหนึ่งที่ทำเอากระบวนการหัวสวต้องสั่นสะเทือนก็คือเรื่องของคลิปเสียงปริศนาซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็เปิดเป็นในรายการแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคุณไอติมภริษก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะคลิปเสียงปริศนาที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับในคลิปมีการสนทนาอ้างว่าทำภารกิจเพื่อข้างบนตอนนี้เจ้าของเสียงออกมาแล้วนะครับส่วนข้างบนที่เขาอ้างคืออะไรยังไงเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับวันนี้ขอแนะนำสุภาพสตรีก่อนนะครับท่านเป็นสสสมุทรปราการและรองโฆษกพรรคประชาชนนะครับคุณพนิดามงคลสวัสดิ์ครับสวัสดีครับคุณพึ่งครับสวัสดีค่ะส่วนความมือของผมครับท่านเป็นอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนะครับรองศาสตราจารย์สมชายศรีสุทธิยากรครับสวัสดีอาจารย์ครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับแต่เราไปดูเวทีผู้นำฝ่ายค้านก่อนนะครับคุณพนิดาฮะที่อยุธยานะอาจารย์สมชายก็ไปด้วยถูกต้องไหมฮะณวันนั้นนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับคุณผู้ชมเป็นประเด็นร้อนแรงทางการเมืองที่ต้องจับตาความเคลื่อนไหวเพราะว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาได้มีการจัดเวทีเสวนาเวทีผู้นำฝ่ายค้านโดยมีคุณเท้งณัฐพงศ์เรืองปัญญาวุฒินะหัวหน้าพรรคประชาชนเป็นหัวเรือใหญ่ในฐานะท่านเป็นผู้นำฝ่ายค้านและมีคุณพึ่งนี่แหละครับที่นั่งข้างๆผมนี่นะฮะเป็นผู้ดำเนินรายการในงานเสวนาซึ่งอาจารย์สมชัยก็ไปร่วมฟังในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันหนึ่งในความบังเอิญดีกว่าผมใช้คำนี้หนึ่งในความบังเอิญคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นความบังเอิญที่เกิดขึ้นได้ใน1 ต่อ 5,000 ล้านนะฮะก็คือเลือกใช้สถานที่โรงแรมที่เผอิญในความบังเอิญเขาบอกว่าเป็นโรงแรมเดียวกันกับที่มีการกล่าวหาว่าใช้เป็นสถานที่จัดทำโพยสวฮะอาจารย์สมชัยตั้งใจฮะไม่รู้ผมไม่รู้ผมว่าอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้โรงแรมกรุงศรีริเวอร์ไซด์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งคนที่ร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งบนเวทีบอกว่าคุณผู้ชมบอกเลยคนนี้คือ MVP เลยต้องยกให้คุณสาธิตวงศ์หนองเตยนี่ฮะท่านสาธิตนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะท่านตัวเล็กๆตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับคุณสาธิตเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงหนึ่งได้พูดถึงกรณีเส้นเงิน 860,000 บาทที่มีการโอนให้กับเจ้าหน้าที่กกต.ว่าหากไม่มีใครมีความผิดในเรื่องนี้เลยแล้วเราจะมีกกต.ไว้ทำพระแสงอะไรย้อนฟังเสียงนิดเดียวแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันครับฟังครับผมมีข้อสังเกตอยู่2เรื่องนะครับซึ่งอันนี้อาจจะฝากถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องพันทินใช้คำว่ากกต.เนาะคือบางซุปสุประชัยใจสมุทรเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมกับไอติมอ่ะขู่กกต.ขอโทษนะครับกูไม่ได้ขู่กูพูดจริงเอาเรื่องใหญ่สุดที่คุณผลิตถามเรื่อง 850,000 กกต.บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เรื่องสวเรื่องสสไว้คำถามผมก็คือว่าเมื่อคุณยอมรับว่าจ่าย 850,000 เป็นสินบนให้เจ้าหน้าที่กรณีเลือกสสมันไม่มีใครผิดเลยเหรอมันลอยนวลกันหมดเลยเหรอแล้วเราจะมีกกต.ไปทำพระแสงอะไร
เป็นบางช่วงบางตอนนะผมเชื่อว่าอาจารย์สมชัยคงเห็นหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเวทีนี้แต่ผมขออนุญาตไปที่คุณพึ่งก่อนนะครับเอาแบบง่ายๆชิวๆเลยฮะ ค่ะ เอ๊ะทำไมมันบังเอิญขนาดนี้1 ใน 5,000 ล้านเลยฮะที่ไปจัดในโรงแรมแห่งนี้ใครเป็นคนต้นคิดโรงแรมแห่งนี้ฮะ ผลิตแล้วกันค่ะ อ๋อโอเคโยนให้คุณไอติมนะ จริงๆก็วางแผนการทำงานของเราเป็นเฟสๆไปอะนะคะท่านจะได้เห็นทุกท่านจะได้เห็นว่าเราพยายามในตลอดเดือนสิงหาคมเนี่ยหรือก่อนหน้าเนี่ยช่วงกรกฎาคมเนี่ยเราพยายามสื่อสารเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง ครับ นะคะแล้วก็จัดเวทีเพื่อที่จะเจาะลึกหลักฐานคดีโกงเลือกสวแต่ครั้งนี้เนี่ยพิเศษหน่อยเนื่องจากเราพูดภาพรวมมากขึ้น ว่าประเด็นปัญหาเรื่องการโกงเลือกสวเนี่ยมันไม่ได้เกิดเฉพาะตัวเท่านั้น มันไม่ได้เกิดแค่เพราะว่ามีคนที่เห็นช่องโหว่แล้วเป็นคนที่ไม่ดีแล้วเป็นคนที่คอร์รัปชันแล้วเป็นเครือข่ายที่ทำทุจริตอย่างเดียว แต่รากฐานสำคัญของการทำสิ่งนี้ได้มันคือรัฐธรรมนูญ เราก็เลยจัดเวทีผู้นำฝ่ายค้านที่เชิญวิทยากร ผู้ที่อยู่กับรัฐธรรมนูญมาหลายยุคหลายสมัยทั้งปี 40 ทั้ง 50 ทั้ง 60 มาช่วยกันชี้ให้เห็นหน่อย ว่ารัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยมันส่งผลต่อสถาบันทางการเมืองภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างไรบ้าง ครับ ซึ่งทำให้กลไกการตรวจสอบอย่างองค์กรอิสระยกตัวอย่างกกตเนี่ยมันเกิดสถานการณ์แบบนี้ ย้ำอีกทีว่ามันไม่ได้เกิดแค่คนที่กระทำถ้าระบบมันไม่เอื้อให้กระทำเนี่ยมันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่เรามาพิจารณากันว่าจะมาจัดกิจกรรมเวทีนี้แหละผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็ถือว่าใช้โอกาสนี้ในการที่จะมาดูสถานที่จริงในประวัติศาสตร์ โอ้ใช้คำนี้สถานที่จริงประวัติศาสตร์ จากคำบอกเล่าของพยานของพวกเราด้วย ว่าห้องไหนที่เป็นห้องจัดทำมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในโรงแรม ชี้เป็นให้เห็นเป็นฉากๆเป็นซีนอย่างนี้เลยเหรอฮะ ใช่ค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกัน และตามที่คุณเพิ่งพูดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าของประวัติศาสตร์ ถูก ของประเทศไทยนะครับอาจารย์สมชัยไปฟังมาทั้งหมดแล้วนะครับสรุปรวมๆนะฮะอาจารย์คิดว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ที่กกตจะยื่นเรื่องไปที่ศาล คือผมฟังหลายเวทีนะ ฮะ ไม่ได้ฟังเวทีเดียว ครับ ฝ่ายค้านก็จัดเนี่ยทั้งหมดน่าจะสัก 4 ครั้ง ครับ ผมไป 3 ครั้ง มีอยู่ครั้งที่ว่าจัดในวันปกติธรรมดา ผมไปไม่ได้ก็ไม่ได้ไปฟังนะครับ ก็พยายามไปฟังโดยที่เก็บข้อมูลให้มากที่สุด ครับ คือพยายามไม่แสดงตัว ไปก็คุณพึ่งก็ไม่เห็นอะบางทีผมก็นั่งอยู่ข้างหลัง ฮะ นะครับ แล้วก็นั่งฟังนิ่ง เก็บข้อมูล ฟังดูว่าเขาพูดอะไร แล้วก็ข้อมูลอะไรที่เป็นหลักฐานสำคัญบ้างนะฮะบางเรื่องผมก็เห็นแย้ง เช่นอาจจะบอกว่าเอ๊ะอันนี้เบาเกินไปนะฮะแต่บางเรื่องผมบอกว่าไอ้เนี่ยหนักเลยหมัดฮุกหมัดน็อกเลย ผมก็พูดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าหลายเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งต้องมีคนผิดนะครับ คือถ้ากกตจบลงในประเภทว่ายกคำร้อง 229 คนไม่มีใครผิดเลยเนี่ยสวยครับใช่ว่าสวยเลย สวยเลยไหม สวยเลยฮะ อ่าฮะ นะฮะก็คือกกตเองก็ต้องรับผิดอะในแง่ที่ว่าเอ๊ะท่านวินิจฉัยกันอย่างไร หลักฐานถึงขนาดนี้แล้ว แล้วปรากฏว่าท่านบอกไม่ผิดเลยเนี่ยบ้านเมืองอยู่ได้ไหมนะกติกาต่างๆ ที่เป็นกติกาในการที่ทำให้การเลือกตั้งการเลือกสวเนี่ยเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ยมันโดนละเมิดหมด แล้วท่านก็ยังปล่อยผ่านอย่างเงี้ยผมว่าสวยนะครับ อาจารย์พูดอย่างนี้ไม่ได้เป็นคล้ายๆ กดดันทางอ้อมทางกกตหรือเปล่าครับเพราะว่า โอ้ยผม อาจารย์ก็เป็นอดีตถูกต้องไหมอดีตกกตเช่นเดียวกัน คนอื่นกดดันมากกว่าผมเยอะนะครับ ของผมเนี่ยใช้คำว่ามองจากสายตาของคนซึ่งเคยวินิจฉัยคดีต่าง ครับ แล้วก็มองว่าถ้าหลักฐานประมาณนี้เท่านี้เนี่ยมันมีน้ำหนักไหมผมก็บอกมันมีน้ำหนักอยู่หลายต่อหลายเรื่องนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าก็ให้แง่คิดแก่คนที่เป็นกตปัจจุบันอะว่า ครับ ตรงไปตรงมาดีที่สุดครับ อย่าไปคิดถึงหนี้บุญคุณใครต่อใครทั้งสิ้น ครับ นะครับ วันหนึ่งตอนที่ท่านจะเข้ามาเนี่ยท่านอาจจะเคยไปขอไปพูดคุย ไปพึ่งพาอาศัยใครต่อใคร ครับ แต่เมื่อท่านเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นกกตท่านก็ต้องทำงานตรงไปตรงมา ครับ นะครับ เพราะว่าถ้าท่านมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยไม่ตรงไปตรงมาภัยร้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง ครับ ไอ้คนที่เขามีบุญคุณกับท่านเนี่ยเขาก็ไม่มาช่วยหรอกครับ ฮะ นะข้าวผัดโอเลี้ยงไม่ส่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือต้องดูแลตัวเองเป็นหลัก ครับอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวคำถามต่อไปจะถามทั้งสองท่านนะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์สมชัยตอบก่อนนะครับ แล้วคิดเห็นอย่างไรกับกระแสข่าวที่บอกว่าอาจจะมีการเชือดสวแค่แบบ 20-30 คน แล้วก็เครือข่ายประมาณสัก 10 กว่าคน 20 คนเพื่อที่จะรักษากลุ่มสวกลุ่มสวหลักให้ยังคงอยู่ในสภาสูงได้อาจารย์สมชัยมองประเด็นนี้ยังไงครับว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนหรือยังไงครับ คือถ้ากกตไม่เป็นอิสระ
สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นจริงก็เป็นไปได้นะครับเช่นคุณอยู่ภายใต้อานัตของใครต่อใครเขาสั่งมาเขาขอมาแบบนู้นแบบนี้คุณก็ต้องทำตาม ครับ แต่ถ้ากกตเป็นอิสระจริงๆนะครับคือหมายความว่าทำงานตรงไปตรงมาเนี่ยผมคิดว่าประชาชนรับได้หมดไม่ว่าคุณจะส่งกี่คนไม่ส่งกี่คน แต่ขอให้มีเหตุผลในการชี้แจงต่อประชาชนว่าไอ้ที่ส่งเพราะอะไรไม่ต้องพูดก็ได้ไอ้ที่ไม่ส่งเพราะอะไรนะครับไอ้ต้องพูดต้องชี้แจงต่อประชาชน แล้วก็ถ้าหากว่าชี้แจงแล้วมีเหตุมีผลเนี่ยประชาชนก็รับได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขที่ปล่อยออกมาเนี่ยอย่าเพิ่งไปเชื่อต้องให้เครดิตกกตเขาหน่อยก่อนว่าเราเชื่อนะว่าคุณทำงานตรงไปตรงมานะครับแล้วก็กี่คนก็แล้วแต่ไม่ว่าแต่ต้องมีเหตุผลในการชี้แจงต่อประชาชน แต่ถ้าหากว่าเล่นประเภทว่าตัวเล็กๆเล่นงานตัวใหญ่ปล่อยไปนะฮะคนซึ่งดูแล้วมีบุญคุณต่อกัน ก็ไม่ไปเล่นงานเขาอันนั้นอ่ะ อันนี้จะเป็นปัญหาได้ จะเป็นปัญหา คุณเพิ่งมองไงประเด็นนี้ครับ ถ้าเลือกส่ง คำถามเดียวกันว่าคำถามเดียวกันเลยละครับว่าอาจจะแบบที่สีอ่อนๆหน่อยไม่ค่อยเข้มอ่ะก็จัดการสีอ่อนๆไป เหลือสีเข้มๆเอาไว้ ที่เขาคุยกันนะเหลือสีเข้มๆเอาไว้ แล้วก็ให้ยังคงอยู่ในสภาสูงต่อไป ก็คือเอาง่ายๆเลือกฟันแค่เฉพาะบางคน ตั้งหลักกันดีๆก่อนว่ากระบวนการเนี้ยมันไม่ได้เกิดเฉพาะกลุ่มเล็กๆ กลุ่มเดียว แต่มันคือเครือข่ายขนาดใหญ่ เพิ่งยกตัวอย่างนะคะ ตัวเลข 229 คนที่อนุชุด 26 เนี่ยบอกว่ากกตควรจะสั่งฟ้องไปที่ศาลฎีกาเนี่ย 138 คือสวที่เป็นตัวจริง แล้วตัวเลขนั้นมันมาจากไหน 6-7 คนแรกค่ะ 6-7 คนแรกที่มีคะแนนสูงสุดในการเลือกวันนั้น นั่นคือตัวจริงนะคะ แล้วก่อนที่จะไปถึงคนที่ได้รับคะแนนจนเป็นตัวจริงอ่ะมีพีชีพอีกนะคะมีคนที่ไปคือทุกคนเล่าแบบเร็วๆแบบนี้แล้วกระบวนการการเลือกสวระดับประเทศเนี่ยช่วงเช้าคือการเลือกกันเองภายในกลุ่มมีกี่คนที่ไปเพื่อได้ศูนย์คะแนนกลับบ้าน ไม่ได้เลือกตัวเองด้วยไปเลือกคนอื่นในรอบไขว้มีบางคนอันนี้ชัดเจนมากเพิ่งเคยเปิดข้อมูลไว้ในเวทีที่ 4 ว่าช่วงเช้าเนี่ยมีบางคนที่ได้คะแนนสูงมากติดท็อป 10ในการเลือกในรอบเช้าแต่ช่วงบ่ายคะแนนหายไปเลยเหลือ0ก็มีใช่พอไขว้กันปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าจากคะแนนที่สูงเสียดฟ้าในช่วงเช้าหายไปเลยเหลือ1เหลือ2เนี่ยเราก็ตั้งคำถามได้ว่าอ๋อระบบแบบนี้เนี่ยทางเพื่อนๆที่เป็นพยานเนี่ยที่แชร์มาให้เราฟังพี่ๆเขาบอกว่ามันเรียกว่าระบบพีชีพก็คือคนที่สมยอมที่จะไปเทคะแนนให้คนอื่นเพื่อส่งอีกคนหนึ่งเนี่ยไปเป็นสวตัวจริงเพราะฉะนั้นกลับมาที่คำถามว่าเป็นไปได้เหรอคะที่จะมีความผิดสำหรับคนที่อยู่ในกระบวนการนี้แค่229 คนนี่คือขั้นต่ำด้วยซ้ำที่เป็นอย่างน้อยด้วยซ้ำฉะนั้นคุณเพิ่งกำลังมองว่ามันจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำเอาตรงๆแล้วเพราะว่าเรียกเป็นขบวนการใช่แต่เพิ่งค่อนข้างมั่นใจจากข้อมูลที่เห็นว่า229 คนน่ะมีน้ำหนักหลักฐานข้อมูลเพียงพอประกอบกันแล้วทั้งลักษณะการลงคะแนนที่เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เส้นเงินการให้ผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันที่มันมีน้ำหนักเพียงพอที่อนุชุด 26 ลงความเห็นเป็นมติว่าให้กกต.ส่งสารให้พิสูจน์ข้อเท็จจริงในขั้นตอนต่อไปแน่นอนแหละฝั่งทางด้านของฝ่ายค้านเองก็ต้องมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ย223 คนมันต้องไป229 คนต้องไป229ต้องไปอยู่แล้วถูกต้องไหมครับใช่ค่ะแต่ถ้าสมมุติเกิดมันเป็นสมการที่บอกว่าไม่กี่สิบคนไปแล้วอาจารย์สมชัยบอกว่าเอาแหละจะกี่คนก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้ามีเหตุผลหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่า1ส่งเพราะอะไรโอเคนี่จบเนาะแต่ไม่ส่งเพราะอะไรถ้าหลักฐานออกมาชัดเจนว่าไม่ส่งเพราะอะไรอธิบายได้ฝั่งของพรรคประชาชนเองหรือฝ่ายค้านเองหรือตัวคุณพึ่งเองจะรับได้ไหมก็ให้กกต.ชี้แจงค่ะเพราะว่าข้อมูลที่เรามีเพื่อคิดว่ามีเพียงพอเหมือนกันอาจารย์สมชัยให้ความเห็นไว้ในเวทีสัปดาห์ที่ผ่านมาไว้น่าสนใจก็คือถ้ากกต.ไม่ส่งสักคนที่เรามีหลักฐานแน่นหนามีข้อมูลที่ชัดเจนเนี่ยเราเอาผิดกกต.ได้คืออย่าให้พลาดแล้วกันอย่าให้พลาดความหมายคืออย่าให้พลาดไม่ได้อาฆาตใครนะฮะแต่หมายความว่าสมมุตินะครับว่า229 คนเนี่ยคุณไม่ส่งสัก100 คนนะครับใน100 คนเนี่ยก็ไม่เป็นไรแล้วครับเราจะสแกนละเอียดทุกคนเลยว่าแต่ละคนใน100 คนนี้เป็นอย่างไรถ้าสแกนออกมาแล้วเนี่ย100 คนใสจริงๆก็ไม่มีใครว่ากันแต่ถ้าว่า100 คนเนี่ยพลาดสักคนเดียวมีคนหนึ่งซึ่งควรจะต้องส่งเช่นหลักฐานชัดเจน
โอนเงินให้ใครต่อใคร เป็นคนออกค่าโรงแรมค่าที่พักให้อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือมีเส้นเงินที่โยงใยต่างๆเข้ามาถึง แล้วคุณไม่ส่ง ขอแค่พลาดรายเดียวเนี่ยกกต.เดือดร้อนทั้งชุดนะฮะเพราะว่าอะไรก็คือกระทำการโดยไม่ชอบใช่ไหมฮะเป็น 157อะนะครับผิดกฎหมายกกต.เองนะที่จะต้องทำการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกกกต.ก็คือว่าท่านต้องละเอียดที่สุดครับคำว่าละเอียดที่สุดคือหมายความว่าไงไม่ว่าท่านจะกรองออกกี่คนก็แล้วแต่ท่านต้องมั่นใจว่าคนที่กรองออกนั้นเนี่ยเขาไม่ผิดจริงแล้วผมให้กำลังใจนะถ้าไม่ผิดจริงท่านก็ต้องกล้าที่จะบอกว่าไม่ผิดไม่ใช่ประเภทว่าโอ้ยกลัวคำขู่ของใครต่อใครโอ้ยส่งไปทั้งหมดเลยดีกว่านะคือตรงไปตรงมาดีที่สุดอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับคุณพึ่งอาจารย์สมชัยครับผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าในสำนวนเนี่ยที่มีเป็นพันเป็นหมื่นหน้าเนี่ยสำนวนเขาเขียนอะไรยังไงกันบ้างและผมก็ไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่ไม่ว่าเป็นคุณไอติมหรือคุณยิ่งชีพออกมาเปิดเผยทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในสำนวนหรือเปล่าถ้าสมมติเกิดไม่ได้อยู่ในสำนวนแล้วกกตก็บอกชัดเจนว่าอ๋อเราจะพิจารณาวินิจฉัยจากสำนวนที่ถูกส่งมาเท่านั้นไอ้นอกสำนวนนั้นไม่เกี่ยวข้องถ้าสมมติเกิดเขาวินิจฉัยจากสำนวนที่เขามีอยู่ในมือปรากฏว่ามันไม่มีข้อมูลเหล่านั้นที่คุณส่งเข้ามาเฮ้ยอย่างนี้มันก็ยุติธรรมกับกกตหรือเปล่าไม่ได้พูดเข้าข้างกกตนะแต่กำลังจะบอกว่าเขาก็ทำตามหนังสือสำนวนที่มีการสืบสวนสอบสวนมาอยู่ในนี้อะไรที่นอกสำนวนไม่ดูนี่คือคำถามแรกนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับเสียงคลิปเสียงที่อ้างข้างบนเจ้าตัวออกมายอมรับว่าเป็นเสียงเขานะครับส่วนข้างบนที่เขาอ้างเนี่ยหมายถึงอะไรยังไงพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเอาละครับกลับกันต่อนะครับถกเถียงในช่วงนี้นะฮะยังอยู่กันทั้งสองท่านนะครับอาจารย์สมชัยนะฮะรวมถึงคุณพึ่งพนิดานะฮะท่านรองโฆษกพรรคประชาชนคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกันต่อเรื่องของหัวสวคุณผู้ชมคิดอย่างไรส่งข้อความเข้ามาได้นะฮะต่อเนื่องออนไลน์ทางนี้เลยนะครับเอาละที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้จะถามต่อนะคุณพึ่งกกตบอกนี่ไงก็สำนวนส่งมาแบบนี้เราก็วินิจฉัยตามสำนวนคณะ26ใช่ไหมแล้ว36เขาแสดงความคิดเห็นจากตรงนี้เราดูแล้วอ้าวก็หลักฐานมันไปเข้านี้ก็ส่งเท่านี้พอไอ้หลักฐานที่คุณมีเหรอมันไม่ได้อยู่ในสำนวนอ่ะแล้วผมจะต้องเอาเข้ามาอยู่ประกอบสำนวนในการพิจารณาหรอชี้แจงค่ะชี้แจงถ้าจะไม่ส่งชี้แจงเปิดเผยผลการพิจารณาอย่างนี้เลยจะมาอ้างลอยๆบอกว่ามันไม่ดีสำนวนไม่ได้ก็ชี้แจงว่าเพราะอะไรใช่ค่ะคือเราตั้งต้นอยู่บนข้อมูลที่เราได้รับจากพยานที่เคยไปให้ปากคำให้คำชี้แจงเนี่ยต่อDSIและกกตมาแล้วครับบางเหตุการณ์หลักฐานบางชิ้นเนี่ยเราบอกกับประชาชนเลยว่าสิ่งนี้ประชาชนไปยื่นให้กับกกตแล้วไปคุยกับDSIแล้วทั้งหมดนี้อยู่ในสำนวนถ้าสุดท้ายแล้วกกตจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ปรากฏในสำนวนก็ชี้แจงออกมาว่ามันขัดแสดงว่ามันมีข้อเท็จจริง2ด้านแล้วเราจะได้มาตรวจสอบกันว่าบั๊กมันอยู่ที่ตรงไหนแต่บั๊กเราคิดเป็นเทคเลยนะมีบั๊กตรงไหนแต่ทุกเวทีที่เราจัดมาแล้วมีการเปิดเผยเส้นเงินกกตก็จะมีแถลงการออกมาเกือบทุกครั้งว่ารายการเส้นเงินที่คุณพริตนำเสนอบนเวทีเนี่ยอยู่ในสำนวนการพิจารณาของกกตเรียบร้อยแล้วอยู่ในระหว่างการพิจารณาหรือแม้แต่ยอด 860,000 บาทเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากกตก็ตอบว่ามีการรับเงินจริงๆแต่ว่าจะเป็นเรื่องสวจัดการแล้วอะไรยังไงเป็นเนื้อในรายละเอียดแต่สิ่งที่เราจะบอกก็คือก่อนที่เราจะนำเสนอพยานหลักฐานออกสู่สาธารณะเนี่ยเราตรวจสอบกับพยานพอสมควรว่ามันอยู่ในชั้นการพิจารณาของกกตแล้วDSIแล้วหรือไม่ก่อนที่จะไปที่อาจารย์สมชัยแป๊บนึงสักครู่นะครับผมจะได้เพิ่มเติมตรงนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปตรงนี้คืออะไรก็คือท่าทีของกกตผ่านคำสัมภาษณ์เมื่อวันที่14สิงหาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมอาจารย์สมชัยคุณพึ่งคุณสิทธิโชติอินทรวิเศษซึ่งเป็นหนึ่งในกกตบอกว่านะจะยึดพยานหลักฐานเฉพาะที่ปรากฏในสำนวนการไต่สวนของคณะที่26เป็นหลักและนำความเห็นของคณะอนุกรรมการชุดที่36มาเปรียบเทียบประกอบการใช้ดุลยพินิจประเด็นที่น่าจับตาอย่างยิ่งก็คือว่ากกตระบุว่าจะใช้วิธีพิจารณาแยกตามฐานความผิดทีละข้อหาจากทั้งหมด7ข้อหาและลงมติวินิจฉัยเป็นรายบุคคลนะฮะซึ่งแตกต่างจากข้อสังเกตเดิมที่คาดว่าจะมองทั้งหมดเนี่ยเ
เป็นขบวนการใหญ่ทั้งระบบทำให้มีการวิเคราะห์ว่าหากผู้ถูกกล่าวหาคนใดไม่มีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือเส้นเงินโอนตรงถึงตัวอย่างชัดเจน และมีเพียงพยานบุคคลกล่าวอ้างนั่นหมายความว่าอะไรครับกล่าวอ้างอย่างเดียวเนี่ยเฮ้ยโอกาสสูงมากเลยนะที่กกต.จะมีมติยกคำร้องนี่นะคือที่มาที่ไปที่ผมกำลังจะบอกว่าอาจารย์เราทำแค่เฉพาะสำนวนที่เขาทำมานะอะไรนอกเหนือจากนี้เราไม่รับอาจารย์คิดเห็นยังไงค ก็ รับ ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่ปรากฏในสำนวนนั้นเนี่ยกกต.วินิจฉัยตรงไปตรงมาหรือไม่นะครับ แล้วเราก็เชื่อนะครับว่าสิ่งที่ทางพยานมาเปิดเผยเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาได้ชี้แจงในที่ประชุมของอนุกรรมการนะครับที่จะทำการไต่สวนที่ร่วมกันระหว่างกกต.กับ DSI ครับ ตอนนี้สมมุตินะครับว่าเขาบอกว่าเขาชี้แจงแบบนี้แล้ว ให้ข้อมูลแบบนี้แล้ว แล้วกกต.ก็ไปมองว่าไอ้เรื่องราวดังกล่าวเนี่ยมันไม่มีการชี้แจงเลยเนี่ยผมก็คิดว่าก็คงต้องใช้อำนาจศาลล่ะก็ต้องฟ้องไว้ก่อน ฟ้องเสร็จก็ให้ศาลเนี่ยเรียกรายงานการประชุม เรียกรายงานของชุดที่ 26 เรียกรายงานของชุด 36 มาดูในรายละเอียดนะครับมาถอดเป็นบรรทัดเลยก็ได้ มีไหมอยู่หน้านี้วันนี้เวลานี้ที่เขาเข้าไปให้ปากคำต่างๆยังไงบ้าง แล้วก็ถามว่ามันมีจริง แล้วกกต.บอกว่าไม่มีกกต.ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับก็คือว่าเริ่มต้นจากการที่ว่าเราเชื่อว่าพยานที่มาให้ข้อที่จริงนั้นเนี่ยท่านพูดความจริง แล้วท่านให้ปากคำไปแล้ว แต่ถ้ากกต.เขี่ยออกนะครับมีบันทึกอยู่ในการที่จะจัดประชุมอยู่ในรายงานการประชุม แต่กกต.บอกว่าไม่เห็นไม่มีก็ต้องมาพิสูจน์กันว่ามีหรือไม่มีจริงครับ ที่บอกว่าถ้าไม่ส่งนะฮะก็ให้ชี้แจงว่าเพราะอะไรถึงไม่ส่งครับผมไม่ทราบทางกฎหมายกกต.มีหน้าที่ในการชี้แจงด้วยใช่ไหมครับว่าไม่ส่งเพราะอะไร คือ อันนี้ถามอดีตกกต.เลย คือจริง ๆเขาออกเป็นคำวินิจฉัยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาเองเขาก็เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอบอกว่าทุกอย่างทุกเรื่องที่มีการวินิจฉัยจะมีคำตอบต่อสังคม ให้สังคมเนี่ยไม่เครือบแคลงสงสัยนะครับแต่เคสของคุณสิทธิโชคเนี่ยผมว่าดีขึ้นนะคือสมัยก่อนเนี่ยเราได้ยินอีกประโยคหนึ่ง ว่า เราได้ยินว่าชุด 26 เป็นชุดขั้นต้น ชุด 36 เป็นชุดกันกรองนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่ามันต้องตัดจบที่ชุด 36 ใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นว่าท่านบอกว่าท่านจะฟัง 26 เป็นหลักเพราะว่าก็ยังดีขึ้นนะเท่ากับว่าเหมือนกับว่าท่านอาจจะดูถึงการทำงานของ2ชุดที่แตกต่างกัน Okay. ซึ่งเราก็ไม่รู้นะ ฮะ นะฮะกรรมาธิการชุดคุณพึ่งเนี่ยพยายามจะหาคำตอบหลายอย่าง เช่น 2 ชุดเนี้ย ฮะ ขยันแตกต่างกันไหมแค่นี้เองนะ ขยันแตกต่างกั คือไม่ได้สนใจว่า 2 ชุดนี้เนี่ยมีเนื้อหาสาระในการที่จะประชุมสอบสวนนะฮะหรือหาข้อเท็จจริงแตกต่างกันยังไง เพียงแค่ถามว่าชุด 26 ประชุมกี่ครั้ง ชุด 36 ประชุมกี่ครั้ง ในเวลา 4 เดือนเท่ากันนะครับ เราได้คำตอบแค่ชุด 26 ชุดเดียวครับ ว่าชุด 26เขาบอกว่าเขาประชุมกันแทบทุกวัน ครับ ใน 4 เดือนนั้น ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแทบทุกวันใน 4 เดือนเนี่ย4เดือนมี 120 วัน ฮะ หักเสาร์อาทิตย์ไป ฮะ เพราะว่า 80-90 วันอ่ะอย่างน้อยที่สุดนะ ฮะ นะฮะแต่ชุด 36 เนี่ยถามว่าประชุมกี่วันไม่ตอบฮะไม่ตอบ แต่เราได้คำตอบว่าชุด 36 เนี่ยมีเบี้ยประชุมครั้งละ 2,500 ครับ นะครับแล้วก็ 1 เดือนเนี่ยเบิกได้ไม่เกิน 2 ครั้ง ครับ นะฮะเพราะฉะนั้น ก็อนุมานนะว่า อนุมานว่า 8 ครั้ง 8 ครั้ง นะครับจริงไม่จริงไม่รู้นะครับท่านอาจจะประชุมด้วยความเสียสละอีก100 ครั้ง เป็นไปได้ ที่ไม่รับเบี้ยประชุมก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ แต่ท่านบอกสังคมสิครับว่าท่านทำงานอย่างไร อย่างในที่สุดเนี่ยมันก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าความละเอียดรอบคอบในการพิจารณาของแต่ละชุดเป็นอย่างไร ครับคุณพึ่งครับ คิดยังไงกับสิ่งที่คุณสิทธิโชติพูดที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ จริงๆ ก็พอคุยกับอาจารย์สมชัยก็ดูเห็นโอกาสนะคะว่าถ้ายืนยันว่าจะนำหลักฐานจากอนุชุดที่ 26 มา 26 พิจารณา อ่าฮะ อย่างละเอียด ฮะ เราก็คาดหวังสิคะ เพราะเราก็คาดหวังว่าหลักฐานต่างๆ ที่ปรากฏในสาธารณะเนี่ยอยู่ในสำนวนแทนว่าท่านต้องอ่าน ข้อมูล 80,000-90,000 หน้าเนี่ยไม่อ่านแค่สรุปใช่ไหม จะดูแบบละเอียดใช่ไหม ว่าแต่ละคนแต่ละท่านมีความผิดประการใดบ้าง หรือว่ามีความสุ่มเสี่ยง เอางี้หลักของกกต.คือมีหลักฐานพึงเชื่อได้ว่า มีการกระทำทุจริตการเลือกเกิดขึ้นเนี่ยก็ให้ส่งสารเลย ไม่ได้มีหน้าที่ชี้ขาดนะคะกกต.ไม่ได้มีหน้าที่ชี้ขาดว่าคนนี้ผิดจริง ๆ จนสิ้นสงสัยเลยว่าผิดจริงๆเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่นั้น มีหน้าที่แค่ว่าโอเคหลักฐานเนี่ยมันพอจะเชื่อได้ว่ามันมีการทำทุจริตแน่นอน
ส่งไปที่ศาลให้ศาลเป็นคนพิจารณาขั้นสุดท้าย ว่าจะลงว่าผิดหรือไม่ผิด เพราะฉะนั้นหลักฐานทั้งหมดที่หามากัน 80,000 90,000 หน้าเนี่ยมันจะไม่พอต่อการตัดสินใจของกกต.เชียวหรือ และถ้าท่านยืนยันว่าท่านพิจารณาจากชุด 26 ไม่ใช่ให้ใครมาอ่านสรุปให้ฟัง ไม่ใช่อ่านบทสรุปผู้บริหารดิฉันก็เชื่อว่าจะได้เห็นหลักฐานเหล่านั้นอย่างแน่นอน ซึ่งถ้ามันลงว่าผิดบางคนเท่านั้นส่วนน้ำเงินเข้มไม่ผิดเนี่ยตอบสังคมให้ได้ ก่อนที่ผมจะไปประเด็นเรื่องของคลิปเสียงนะครับอาจารย์สมชัยพอดีผมมีโอกาสได้สนทนาอาจารย์สมชัยก่อนเข้ามานั่งตรงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเชื่อได้ว่ากกตก็ต้องส่งให้กับศาลแล้วถูกต้องไหมครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์ อาจารย์สมชัยมีความคิดเห็นในประเด็นนี้ยังไงว่าไอ้คำว่าเชื่อได้ว่าเนี่ยนั่นหมายความว่าอะไรมาเชื่อได้ว่าแล้วส่งไป แต่อาจารย์ก็บอกกับผมในห้องแต่งตัวบอกเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่ทำหน้าที่แค่ประดุจไปรษณีย์นะไม่ใช่ว่าส่งอะไรมาเชื่อได้ว่าแล้วส่งไปเลย ครับ มันต้องมีเบื้องต้นก่อนใช่ไหมอาจารย์ คือต้องมองถึงขอบเขตอำนาจของกกตนะครับบทบาทหน้าที่เนี่ยก็คือการจัดการเลือกตั้งทุกประเภทนะฮะไม่ว่าจะเป็นสสสวท้องถิ่น ครับ นะการทำประชามติเนี่ยให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนี่คือหน้าที่ ครับ นะครับตอนนี้ขอบเขตอำนาจเนี่ยกฎหมายเขียนไว้ครับว่าถ้ายังไม่ประกาศผล อย่างเช่นสสเนี่ยมีขอบเวลาในการประกาศผล 60 วัน ถ้ายังไม่ประกาศผลเนี่ยอำนาจอยู่ในมือกกต ครับ นะฮะคุณจะให้ใบเหลืองใบแดงเลือกตั้งใหม่ไงก็แล้วแต่ทำได้หมด อยู่ที่กกต แต่ถ้าเลย 60 วันไปแล้วคือมีการประกาศผลไปแล้วนะฮะถ้าคุณจะให้ใบเหลืองใบแดงอีกทีนึงจะต้องไปที่ศาล ครับ เพราะฉะนั้นเคสของสวก็เหมือนกันมัน 2 ปีกว่าแล้วมันเลยไปตั้งไหนต่อไหนแล้วใช่ไหมฮะเขาประกาศจนกระทั่งไปทำงานในสภาเรียบร้อยไปแล้ว ดังนั้นขอบเขตอำนาจก็คือว่าถ้าเชื่อว่าผิดนะครับก็ต้องส่งศาลก็คือหมายความว่าไม่ใช่ว่าจะจบที่กกตอย่างเดียว แต่ตอนนี้เนี่ยประเด็นหลายคนก็พยายามจะบอกเฮ้ยกกตเองไม่ต้องทำอะไรหรอกนะฮะก็ส่งมาเองก็ส่งต่อไป เพราะมันเชื่อได้ว่าแล้วไง ก็ส่งมาก็ส่งต่อไปลูกน้องว่าไงก็ส่งต่อไปนะฮะผมก็คิดว่าพูดตามตรงนะผมก็มองว่ากกตคือให้หน้ากกตเขาหน่อยนะ นะให้หน้ากกตเขาหน่อยคือหมายความว่า โอเค ไม่ใช่ตราหน้าว่าเป็นแค่บุรุษไปรษณีย์ที่ประเภทใครส่งมาก็ส่งต่ออรับเงินเดือนแพงๆนะเป็นแสนอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือทำงานนิดนึงนะอย่างน้อยที่สุดช่วยดูช่วยกรองนิดนึงแล้วก็การกรองดังกล่าวเนี่ยจะใช้คำว่าเป็นการลดภาระศาลก็ว่าได้ ครับ ก็คือไม่ใช่ว่าส่งทุกเรื่องเป็นขยะไปที่ศาลหมดใช่ไหมอะไรที่คิดว่ามันไม่ใช่จริงๆไม่เข้าจริงๆท่านก็ช่วยกรอง แต่ว่าไอ้การทำหน้าที่กรองดังกล่าวเนี่ยต้องกรองด้วยสุจริตนะไม่ใช่ประเภทกรองประเภทเฮ้ยพวกเดียวกันเว้ยนะฉันเอาออก ฉันกลบเรื่องของคุณนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็คือกรองอย่างตรงไปตรงมา โอเค ผิดว่าผิด ครับ ถูกว่าถูก อ่าฮะ นะแล้วก็สุจริตมันก็จะคุ้มครองตัวเองครับ ได้ครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตไปที่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งจากเวทีเสวนาผู้นำฝ่ายค้านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับเป็นการแฉกระบวนการเลือกสวครั้งที่ 5 แล้วนะฮะของคุณไอติมนะฮะคุณผู้ชมครับคุณไอติมพริตจุดที่กลายเป็นสปอตไลท์อีก1จุดนะครับที่เขาบอกว่าดุเดือดในเวลานี้เลยก็คือคลิปเสียงอ้างข้างบนคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมลืมนะฮะผมย้อนสั้นๆนิดเดียวนะครับเรื่องมันเริ่มมาจากคลิปเสียงที่หลุดออกมาคุณผู้ชมครับซึ่งช่วงหนึ่งของการสนทนานะฮะคุณผู้ชมในคลิปเสียงเนี่ยมีการพูดถึงการทำภารกิจเพื่อข้างบนและอ้างว่าฝ่ายตนเนี่ยได้สวมากที่สุดต่อมาคุณไอติมนะฮะได้ตั้งข้อสังเกตและชี้เป้าไปที่ท่านนายกเทศมนตรีตำบลโพนสานะจังหวัดหนองคายนะคุณผู้ชมครับท่านว่าที่ร้อยตรีวิทยาคำพวงครับว่าเป็นบุคคลในคลิปเสียงและมีบทบาทเกี่ยวกับการประสานงานกลุ่มผู้สมัครซึ่งท่านนายกวิทยายอมรับนะฮะในหลายรายการนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจาะลึกทั่วไทยของคุณดนัยหมาแก่นะรวมถึงกรรมกรข่าวของพี่สรยุทธ์เนี่ยนะครับบอกว่าเป็นคลิปฮะเป็นคลิปเสียงของตนจริงซึ่งการที่อ้างคำว่าข้างบนหมายถึงกกตฮะและท่านนายกวิทยานะยังระบุว่าภาพถ่ายร่วมกับคุณทรงศักดิ์ทองศรีก็เป็นไปตามมารยาทของผู้นำท้องถิ่นที่ต้อนรับรัฐมนตรีนะเพื่อของงบพัฒนาพื้นที่ส่วนการโพสต์สนับสนุนเป็นเพียงเพราะความชื่นชอบในนโยบายคนละครึ่งเท่านั้นอีกทั้งยังยืนยันนะหัวเด็ดตีนขาดเลยนะครับบอกว่าไม่ได้จองห้องพักหรือโอนเงินจ่ายค่าห้องยอด 4,700 บาทและ 2,820 บาทแน่นอนปรากฏว่าคุณไอติมกลางหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์สวนกลับทันควันมีเส้นทางการโอนเงินจากบัญชีธนาคารกรุงไทยที่ชื่อว่าวิทยาคำพวงโอนตรงเข้ากับบัญชี
ไทยพาณิชย์ของโรงแรมในวันที่ 25 มิถุนายนพอดิบพอดีเป๊ะคำแก้ต่างของท่านนายกวิทยาที่อ้างว่าข้างบนหมายถึงกกต.พอรับฟังได้ไหมในมุมมองทั้งสองท่านผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวคุณผู้ชมอึดใจเดียวฮะผมต้องพักครับช่วงหน้ากลับไปติดตามกันต่อครับสนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงครับอยู่กับคุณพึ่งพนิดานะฮะแล้วก็อาจารย์สมชายนะครับพูดคุยกันต่อเลยนะครับเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะประเด็นเรื่องของการอ้างว่าคำว่าข้างบนหมายถึงกกต.ที่ท่านนายกวิทยาเป็นคนให้สัมภาษณ์แล้วบอกข้างบนหมายถึงกกต.สำหรับคุณพึ่งฟังแล้วรู้สึกยังไงกับประโยคนี้เพิ่งฟังตั้งแต่เช้าจริงๆเพิ่งไม่ได้คิดว่าคำอธิบายของเขามันฟังขึ้นแต่ก็เข้าใจว่าหนึ่งข้อเท็จจริงที่เราพบจากสิ่งนี้คือคุณวิทยายืนยันว่านั่นคือเสียงคือยอมรับว่านั่นคือเสียงของคุณวิทยาจริงๆครับแล้วก็ได้พูดไปแบบนั้นจริงๆถึงแม้ว่าจะพยายามบอกว่ามันคือคลิปตัดต่อเนี่ยแต่คุณวิทยาก็พยายามอธิบายความหมายของทุกคำในคลิปซึ่งแปลว่าโอเคทีนี้มันก็อยู่ที่ท่านพี่น้องประชาชนจะลองพิจารณาตามแล้วว่าถ้าลองไปแทนที่คำว่าข้างบนด้วยคำว่ากกต.เนี่ยมันจะฟังออกมาเป็นเหตุผลยังไงมันสรุปเป็นเนื้อความไม่ได้ด้วยซ้ำใช่ไหมคะผมเป็นครูสอนภาษาไทยได้ไหม ได้ครับอาจารย์ไหนสอนภาษาไทยผมหน่อยครับอาจารย์นะฮะคือลองเอาประโยคที่อยู่ในคลิปนะฮะผมแคปหน้าจอให้3จอนะฮะที่เอามาต่อเนื่องกันนะครับไม่ทราบขึ้นทันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวทีมงานจัดการให้อาจารย์อธิบายก่อนให้เดี๋ยวภาพตามมาคือประโยคที่1เนี่ยลองจับใจความดูนะครับส่วนเรื่องปัญหาอะไรที่เขาจะทำอะไรมีเกมอย่าไปกลัวเพราะข้างบนท่านจัดหรือตรัสกันแล้วแต่ไม่รู้นะเสียงไม่ชัดเพราะข้างบนท่านจัดเอาจัดกันแล้วกันไม่ต้องตรัสก็ได้นะครับเพราะตรัสเดี๋ยวกลายเป็นราชาศัพท์ไปอีกไม่งั้นกกต.เขาประกาศเป็นโมฆะไปแล้วลองดูประโยคต่อเนื่องกันสิครับเพราะข้างบนท่านจัดเอาจัดแล้วกันนะก็แสดงพูดถึงว่าข้างบนเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งละไม่เช่นนั้นกกต.ใช่ไหมมันก็คือเป็นการบอกว่าไม่เช่นนั้นกกต.ประกาศเป็นโมฆะไปแล้วไอ้คำว่าไม่เช่นนั้นกกต.เนี่ยกับข้างบนคนละคนกันแล้วครับนะมันเป็นนี่คือวิเคราะห์จากประโยคภาษาไทยง่ายๆที่คุณวิทยาเป็นคนพูดเองใช่ครับนะครับนะเห็นไหมประโยคมันต่อเนื่องกันส่วนเรื่องปัญหาอะไรที่มาที่เขาที่โทษนะครับมันไกลนิดนึงส่วนเรื่องปัญหาอะไรที่เขาจะมาทำอะไรมีเกมอย่าไปกลัวเพราะข้างบนท่านจัดแล้วกันไม่ต้องตรัสนะท่านข้างบนท่านเพราะข้างบนท่านจัดนะนะฮะซึ่งเพราะข้างบนท่านจัดเนี่ยก็คือข้างบนก็คือA แล้วล่ะ A นะครับแล้วก็ต่อไปครับต่อมีประโยคต่อไม่ทีมประโยคต่อไปกำลังโหลดอยู่ครับพอดีอาจารย์เพิ่งแคปมาอาจารย์อ่านต่อได้เลยครับไม่งั้นกกต.ไม่งั้นกกต.อันนี้ B แล้วนะฮะต่อไปไม่นั้นกกต.เขาประกาศเป็นโมฆะไปแล้วนะฮะเห็นไหมครับว่าประโยคมันขัดแย้งภาษาไทยที่ต่อเนื่องนะฮะเพราะคุณทินเป็นคนจัดไม่นั้นผมจัดการเป็นโมฆะไปแล้วคนละคนกันเห็นไหมครับนี่คือคนละคนกันถ้าผมเอาตรรกะของคุณวิทยามาบอกว่าคำว่าข้างบนหมายถึงกกต.ใช่ไหมไหนลองเอาประโยคแรกมาอีกสิอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองเป็นครูภาษาไทยกันดูส่วนเรื่องปัญหาอะไรที่เขาจะทำอะไรมีเกมอย่าไปกลัวเพราะกกต.ท่านจัดแล้วต่อเลยฮะเพราะกกต.ท่านจัดไม่งั้นกกต.ก็ประกาศเป็นโมฆะไปแล้วมันคือคนละคนกันนะฮะมันเป็นการพูดถึงคนสองคนนะครับซึ่งมีโอเคมันก็เลยย้อนแย้งนิดนึงใช่ซึ่งมีกริยาที่แตกต่างกันโอเคนะข้างบนจัดกกต.ไม่งั้นกกต.ประกาศเป็นโมฆะไปแล้วเพราะข้างบนเพราะนั้นข้างบนต้องใหญ่กว่ากกต.อะไรทำนองแบบนี้นะ
กกตเลยก็ต้องเชื่อฟัง โอเค ไม่ประกาศเป็นโมฆะ อันนี้คุณผู้ชมลองตัดสินดูนะครับ อ่า สิ่งที่คุณพึ่งพูดกับสิ่งที่อาจารย์สมชัยพูดนะครับคราวนี้มาอีกประเด็นหนึ่งสลิปโอนเงินที่คุณไอติมอ้างว่านี่แหละเป็นหลักฐานชั้นดีที่มีการโอนเงินนะจากบัญชีของคุณวิทยาเข้าสู่บัญชีของโรงแรม ในมุมของกกตอดีตกกตอาจารย์มองตรงนี้ว่านี่เป็นหลักฐานชั้นดีใช่เลยไหมฮะ คือถ้ามีการโอนเงินกันเกิดขึ้นจริง อืม แล้วจากบัญชีของคุณชื่ออะไรนะฮะวิทยา คุณวิทยา นะครับจริงนะครับเพื่อจ่ายเป็นค่าโรงแรมยังไงก็ผิดนะเพราะว่าในกฎหมายว่าในการได้มาซึ่งสวนะครับ ครับ เขาห้ามครับนะบุคคลใครก็ตามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ อืม นักการเมืองท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น ครับ สภาท้องถิ่นสสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปยุ่งเกี่ยวในทางสนับสนุนนะครับให้ใครคนใดคนหนึ่งได้เป็นสวนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณอยู่ดีคุณใจดีนะครับไม่คิดอะไรหรอกนะคนมาจากจังหวัดเดียวกัน เดี๋ยวฉันออกค่าโรงแรมให้ก็ได้ นั่นคือการดำเนินการใด ๆ เพื่อสนับสนุนให้คนคนนั้นได้เป็นสวนะครับ สลิปโอนเงินนี้ไม่แน่ใจว่าคุณพึ่งแล้วแน่นอนคุณไอติมก็คงต้องตรวจสอบหลายชั้น เพื่อที่จะยืนยันว่านี่คือสลิปโอนเงินจริงใช่ไหมครับคุณพึ่งอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมครับ คนสำคัญที่ต้องมาตอบเรื่องนี้อีกคนหนึ่ง ฮะ ก็คือกกตและหรือ DSI อ่า ว่าเส้นเงินเนี่ยมีปรากฏอยู่ในสำนวนหรือไม่ สมมติไม่มีอ่ะ ก็ชี้แจงค่ะ เพราะว่าเราก็เพิ่งคิดว่าเร็วๆนี้ผลิตก็อาจจะนำเสนอ มีอีกแล้วอ่ะ มีภาพ นำเสนอ ภาพจ็ด นำเสนอข้อมูลให้ทุกท่านได้เห็นในความหนักแน่นของพยานหลักฐานที่เรามีนะคะแต่ประเด็นที่อยากจะชวนทุกท่านคิดมันเป็นแบบนี้เนาะ อือฮึ จากถ้อยคำในคลิปเนี่ยคลิปเสียงเนี้ยมันเห็นข้อเท็จจริงบางอย่างว่า 1. รู้ว่าทำผิด 2. รู้ว่าเคลียร์ได้เนี่ยเป็น รู้ องค์ ว่าทำผิดรู้ว่าเคลียร์ได้ เป็นสิ่งที่กกตควรนำมาพิจารณาร่วมด้วยไหม เพราะว่าทางคุณวิทยาเองก็ยืนยันว่านั่นคือเสียงของตัวเองเนาะแล้วก็ในห้องนั้นเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยฟังมาจากรายการเนี่ยบอกว่าไปเพื่อให้กำลังใจคุณพกามาศที่เป็นตัวแทนที่มาในระดับประเทศของหนองคายเพื่อไปทำภารกิจตามที่เขาพูดเนี่ยภารกิจเพื่อเบื้องบกข้างบนเนี่ยทีนี้เราก็ไปดูข้อมูล ครับ ที่เรามี ครับ ว่ามีความตั้งใจที่จะทำภารกิจเพื่อข้างบนแน่นอนละแล้วได้คะแนนเท่าไหร่นะ อืม ปรากฏคะแนนรอบเช้า ครับ ได้ศูนย์ ครับศูนย์ ศูนย์ เลือกกันเองได้ศูนย์ ใช่ อ่า มันคือแปลว่าอะไรมันคือแปลว่าไม่ได้เลือกตัวเองด้วย อืม และภารกิจนี้คือภารกิจอะไร ขอตั้งเป็นคำถามตรงนี้คุณผู้ชมฮะสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ครับ ไปที่เทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียง เพราะเวลาทางทีวีหมดลงแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์ไปพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมครับ อย่างที่ทราบนะฮะการสื่อสารทางการเมืองของท่านนายกอนุทินเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละคราวที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นการโพสต์นะฮะเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจ โดยเฉพาะกรณีของหัวสวนะครับล่าสุดก็เบี่ยงเบนอีกแล้ว กราบตักท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์เนี่ยมันถูกข่าวนี้กลบไปหมดเลยนะครับนี่คือวิธีการเบี่ยงเบนใช่หรือไม่อย่างไรทั้งสองท่านคิดเห็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อในออนไลน์และแน่นอนฮะข้อมูลของการหัวสวเพิ่มเติมด้วยนะครับขอบคุณทั้งสองท่านก่อนฮะอาจารย์ครับขอบคุณพึ่งนะครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กันทั้งสองท่านนะฮะท่านรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุริยากรนะครับอดีตกรรมการการเลือกตั้งและอดีตกกตนะครับคุณผู้ชมครับรวมถึงท่านสสสมุทรปราการและรองโฆษกพรรคประชาชนนะครับคุณพนิดามงคลสวัสดิ์หรือคุณพึ่งนะฮะพูดคุยครับคุณผู้ชมประเด็นหลักใหญ่ใจความแน่นอนฮะเรื่องของการหัวสวหรือโกงสวนะฮะคุณผู้ชมครับก็งวดเข้ามาทุกทีแล้วเพราะว่ามีการคาดการณ์นะฮะว่าวันจันทร์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมคือวันที่31สิงหาคมเป็นวันจันทร์ใช่ไหมฮะทางด้านของกกตก็จะมีการรวมตัวกันนะฮะโดยได้นัดหมายนะฮะอันนี้ไม่ได้มีนัดหมายนะโดยนัดหมายเพื่อที่จะออกความเห็นลงมติอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคดีหัวสวนะฮะซึ่งตอนนี้มันมีข่าวแว่วข่าวลือออกมาว่าจะส่งแค่เฉพาะบางกลุ่มบางคนนะเพื่อที่จะยังรักษานะกลุ่มที่สีเข้มๆหน่อยที่เขาอ้างกันนะฮะเพื่อที่จะยังคงอยู่ในสภาสูงต่อไปจริงเท็จเราไม่ทราบแต่วันนี้เราวิเคราะห์กันนะครับว่าหลักฐานต่างๆที่มันออกมาไม่ว่าจะโดยคุณภริษคุณยิ่งชีพก่อนหน้านี้ทั้งฝ่ายค้านนะฮะแล้ววันเสาร์ที่ผ่านมาก็มี
นะคนสำคัญหลายท่านเลยนะฮะที่ไปร่วมเสวนาเวทีเสวนาซึ่งคุณพึ่งเองเป็นพิธีกรในวันนั้นนะผู้ดำเนินรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงสุดารัตน์ แกยุรพันธ์ท่านก็อยู่ใช่ไหมฮะคุณสาธิตวงศ์หนองเตยท่านทวีสอดส่องก็ไปก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีที่มันเกิดขึ้น อันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศนะฮะคุณผู้ชมครับมันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเพราะอันนี้มันคือรากฐานของความถูกต้องของประเทศชาตินะครับ ผมชอบคุณสาธิตอะที่แกพูดว่าอะไรนะ หาพระแสง หาพระแสงอะไร อะไรนะฮะ ก็คือหากไม่มีใครมีความผิดในเรื่องนี้เลย แล้วเราจะมีกกตไว้ทำพระแสงอะไร ฮะคือท่านพยายามใช้ราชาศัพท์ แต่ว่าถ้าเป็นศัพท์ชาวบ้านคือหอก โอเคมันคือความหมายด้วยกัน โอเค จัดไปใช่ไหมน่าจะใช่มั้งฮะผมไม่ได้เก่งภาษาไทยใช่ไหมเนี่ยใครเก่งภาษาไทยยกมือหน่อยคุณผู้ชมครับเอาละเดี๋ยวพูดคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับผมขอกรณีของคุณวิทยาเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะก่อนที่เราจะมูฟไปประเด็นอื่นนะฮะคุณผู้ชมอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องที่คุณวิทยานะอ้างว่าในคลิปเสียงที่บอกว่าข้างบนผมหมายถึงกกต.ซึ่งอาจารย์สมชัย ก็เป็นครูสอนภาษาไทยให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าประโยคการพูดแล้วถ้าเอาคำว่าข้างบนเปลี่ยนเป็นกกต.แล้วกกต.มาให้กกต.ทำมันงงไงฮะใช่แสดงว่าข้างบนต้องเป็นบุคคลหรือคณะบุคคลนาย A หรือคณะบุคคล A ปุ๊บใช่ไหมใช่เพื่อที่จะให้กกต.มีอะไรสักทำอะไรสักอย่างใช่ครับถูกไหมฮะมันก็ย่อมเห็นได้ว่าหลักภาษาไทยมันก็คือแยกกันเป็นสองคนหรือ2กลุ่มผมไม่รู้ว่ามีแถมอีกสไลด์หนึ่งอาจารย์เดี๋ยวขึ้นสไลด์ให้ดูขึ้นสไลด์คุณพึ่งเรามาดูด้วยกันที่พึ่งส่งไปให้เมื่อสักครู่นี้นะครับมาอีกสไลด์หนึ่งอันไหนฮะอาจารย์ไม่เป็นไรที่มาอันนี้ใช่ไหมโอเคน้องจูยังไม่ได้ส่งไปใช่ไหมไม่ใช่ส่งแล้วเหรอไม่งั้นอันนี้แถมอะไรต่างๆที่อยู่ที่ท่านคิดว่าเป็นปัญหาสำหรับท่านเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างในเขาจะดูแลพวกเราใครวะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างในคุณทินว่านึกว่าใครฮะเจ้าหน้าที่ถ้าตามที่เขาอ้างก็คือเจ้าหน้าที่กกต.ไงพวกอ้างเจ้าหน้าที่กกต.จะดูแลพวกเราเลยเหรอแต่ถ้าเป็นปัญหานะฮะประโยคแบบนี้เนี่ยถ้าคนฟังแล้วไปตีความหมายว่าคุณวิทยาอ้างว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวเคลียร์ได้เจ้าหน้าที่อยู่ข้างในกกต.เป็นพวกเรานะถ้าตีความหมายแบบนี้นะเท่ากับว่ากกต.ถูกละเมิดนะถูกละเมิดคือถูกแอบอ้างว่าเนี่ยมีคนของกกต.ที่ข้างในที่คอยช่วยคอยเคลียร์ต่างๆกกต.ต้องฟ้องดำเนินคดีกับคนที่พูดครับคุณไปละเมิดเขาคุณไปอ้างเขาอะนะฮะสมมุตินะไม่เป็นไรแล้วครับเดี๋ยวผมมีปัญหาชกต่อยกับใครไม่รู้ละเดี๋ยวคุณทินช่วยเคลียร์ให้ใช่ไหมมาโยนให้ผมใช่ไหมเดี๋ยวคุณทินช่วยเคลียร์ให้แปลว่าอะไรฮะคุณทินถูกละเมิดผมไปกล่าวอ้างว่าคุณทินเนี่ยเป็นเจ้าพ่อสามารถเคลียร์เรื่องนู้นเรื่องนี้ได้นะครับเรื่องที่ไม่ถูกทำให้กลายเป็นเรื่องที่ถูกได้เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้เนี่ยกกต.เองเสียหายนะครับยกเว้นว่ากกต.อ่านแล้วไม่รู้เรื่องว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างในนี่ข้างในไหนวะในสวนสัตว์หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่คืออาจจะเป็นคนละเรื่องกันก็ได้นะฮะคือถ้าแปลความไปเรื่องอื่นไม่ละเมิดแต่ถ้าแปลความหมายว่าเป็นในกกต.ช่วยเราถือว่าละเมิดแต่ถ้าแปลว่าในสวนสัตว์ไม่ละเมิดโอเคก็ถ้ามีอะไรอย่ามาอ้างผมนะเพราะว่าเรื่องตัวเองเคลียร์ไม่หมดเลยนะฮะผมเคลียร์ไม่ไหวนะฮะผมพูดอะไรรุนแรงไปไม่เปล่าแต่หลักฐานต่างๆเหล่านี้ไม่นะอย่างคลิปเสียงเนี่ยมันจะอยู่ในสำนวนไหมก็คิดมั่นใจว่ามีข้อมูลอยู่มั่นใจว่ากกต.DSI มีข้อมูลอยู่นะคะแล้วก็ถ้อยคำในคลิปเสียงเนี่ยถ้าถอดออกมาแต่ละบรรทัดแต่ละประโยคอย่างที่บอกค่ะเราถอดออกมาแล้วเขารู้ด้วยว่าผิดเขารู้ด้วยว่าเคลียร์ได้แล้วเขาบอกกระบวนการด้วยว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีคนช่วยเราพยายามนึกภาพตามนะคะอันนี้ใช้กล่าวหาเลยแหละว่าถ้าเขาบอกว่าเขาเคลียร์ได้แล้วเข้าไปเนี่ยมีคนช่วยแน่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเลือกระดับประเทศจริงๆภาพที่เราเห็นที่เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คืออะไรบ้างมันมีการใส่เสื้อสีเหลืองใส่สูทดำทับเนี่ยทั้งผู้สมัครและกกต.เป็นยูนิฟอร์มเดียวกันเนี่ยบางกลุ่มนะที่จะสามารถจำแนกได้ว่ามันอาจจะเป็นการบ่งบอกสัญลักษณ์อะไรบางอย่างหรือเปล่าว่านี่แหละที่จะช่วยได้ถ้าอ้างอิงตามสิ่งที่อยู่ในคลิป
ซึ่งขนาดเราเองเนี่ยเป็นคนที่มาถอดรหัสตามหลังเนี่ยให้หลังมา2 ปีแล้วเนี่ยเรายังมองได้เลยว่ามันไปตามต่อได้ที่อะไรใช่ไหมคะแล้วกกต.DSI มีข้อมูลหลักฐานเป็นคลิปเหล่านี้จริงๆเนี่ยคลิปนี้เราไม่ได้เปิดที่แรกนะคะสำนักข่าวเปิดก่อนอีกตั้งแต่ปีก่อนซึ่งก็มั่นใจว่าพอมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องที่กกต.พิจารณาอยู่มันก็ควรต้องอยู่ในสำนวนเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปถอดดูทีละคำแล้วว่าในแต่ละคำนั้นหมายถึงอะไรแล้วไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้จากอะไรโอเคก่อนที่จะไปประเด็นต่อไปนะครับคุณผู้ชมเอานิดนึงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะคุณผู้ชมคุณไอซ์รัชนกศรีนอกโพสต์ข้อความผ่าน Facebook แหมคนนี้เวลาโพสต์แต่ละทีนี่สะเทือนไปทั้งแผ่นดินนะเนี่ยฮะข้างบนเท่ากับกกต.อันนี้คือเข้าใจว่าตามที่คุณวิทยาพูดนะข้างบนเท่ากับกกต.พูดกันตรงไปตรงมาแบบไม่ต้องอ้อมค้อมเลยนะถ้าใครเชื่อตามนั้นก็ออกลูกเป็นควายแล้วค่ะโอเคคุณผู้ชมพักเราไปต่อนะเราไปต่อนะอันนี้ฝากเอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับคราวนี้มาดูเรื่องของไทม์ไลน์การโอนเงินของคุณยานีนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ที่คุณไอติมได้มีการเปิดเส้นเงินของคุณยานีซึ่งคาดว่านะฮะเป็นคนใกล้ชิดของคุณสุขสมรวยนะได้มีการโอนเงินให้กับเจ้าหน้าที่กกต.จำนวน 860,000 บาทนะครับจำนวน13 ครั้งในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับการที่มีการเลือกสวนะครับคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ทางกกต.ได้ออกมาชี้แจงว่าไม่เกี่ยวกับคดีหัวสวนี่นะเราเอาทุกอย่างที่มีการออกแถลงข่าวนะฮะเอามาพูดเองนะเราไม่ได้มาปั้นข่าวขึ้นมานะเขาพูดอย่างนี้แต่เป็นคดีร้องเรียนการเลือกตั้งสสปี66ครับไม่เกี่ยวกับสวแถมการโอนเงิน11 ครั้งแรกเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการเปิดรับสมัครสวแต่มีการตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับการโอนเงิน11 ครั้งแรกเนี่ย 330,000 บาทคุณผู้ชมเกิดขึ้นก่อนวันยกคำร้องการร้องเรียนสส1 วันฮะคือยกคำร้องคือวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 นะฮะแต่การโอนเงินมันเกิดขึ้น1 วันก่อนก็คือวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 และหลังจากยกคำร้องไปเพียง 10 วันโดยประมาณก็คือวันที่ 1 มิถุนายน 2567 มีการโอนเงินก้อนใหญ่สุด 520,000 บาทซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กำลังเปิดรับสมัครสวพอดิบพอดีคำถามก็คือว่าแม้กกต.จะอ้างว่าเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเป็นพนักงานสอบสวนคดีร้องเรียนสสไม่เกี่ยวสวนะแต่สสนะครับแต่สังคมตั้งคำถามว่ากกต.นะไม่สอบสวนดำเนินคดีอาญากับเจ้าหน้าที่และผู้โอนอย่างจริงจังใช่หรือไม่ขณะที่อดีตผู้ตรวจการเลือกตั้งนะฮะท่านพันตำรวจเอกมนัสนครศรีท่านให้สัมภาษณ์ในรายการคมชัดลึกนะฮะบอกว่านายสุรชัยก็คือเจ้าหน้าที่กกต.คนนี้แหละที่รับโอนเงินใช่ไหมคนเนี้ยได้รับเงินจากคุณยานีเป็นมือทำงานเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ที่ผู้บังคับบัญชาไว้วางใจส่งไปทำคดีสำคัญเสมอนอกจากนี้เขากลับโดนลงโทษเพียงแค่ปลดออกนะครับแทนที่จะโดนไล่ออกทำให้ยังได้รับบำนาญอยู่และมีเพรสของกกต.ระบุว่าปลดออกนะฮะนี่ปลดออกนะครับปลดออกนะนี่ขณะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ 14 สิงหาคมคุณสิทธิโชติคนนี้แหละครับก็คือกกต.ให้สัมภาษณ์ว่านายสุรชัยถูกร้องเรียนเรื่องรับเงินในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดอำนาจเจริญโดยกรณีจังหวัดตากได้มีการไต่สวนและพบว่าทำผิดจริงจึงมีมติไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเคสจังหวัดอำนาจเจริญคณะกรรมการสอบสวนมีความเห็นเบื้องต้นว่าควรให้ไล่ออกส่วนกรณีความเชื่อมโยงเรื่องเส้นเงินนายสิทธิโชติเปิดเผยว่าขณะนี้ยังไม่มีการตั้งสำนวนใหม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนื่องจากขณะนี้ยังไม่มีพยานหลักฐานที่ยืนยันไปถึงขนาดนั้นจึงยังไม่มีการตั้งสำนวนไปยังตัวสสที่เกี่ยวข้องคำถามคือแล้วมันต้องมีหลักฐานขนาดไหนหรือถึงจะสามารถตั้งสำนวนได้และเส้นเงินที่เห็นนี่มันไม่เพียงพออีกหรอครับอาจารย์ก่อนเดี๋ยวผมไปที่คุณพึ่งอาจารย์สมชัยคืออย่างที่1ก่อนนะเกี่ยวกับสสหรือสวไม่รู้นะรู้แต่ว่าเจ้าหน้าที่กกต.รับเงินนะเพื่อมาเรียกว่าช่วยเหลือคดีถ้าเป็นชาวบ้านเรียกว่าเป่าคดีนะครับเกิดขึ้นจริงมีการโอนเงินจริงตอนนี้การโอนเงินดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นจังหวะเวลาที่เป็นไปได้ทั้ง2 อย่างคือคาบเกี่ยวทั้งสสคาบเกี่ยวทั้งสวนะครับไม่ต้องอย่าเพิ่งไปตัดประเด็นสวทิ้งนะฮะแต่ถ้าหากว่ามองเฉพาะประเด็นสสเนี่ยมันก็มีอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมโยงเกี่ยวข้องมากกว่านะครับเช่นวันที่มีการโอนเงินเนี่ย1 วันก่อนวันวินิจฉัยก็มี10 วันหลังจากที่มีผลไปที่เรียบร้อยแล้วว่ายกคำร้องก็มีและเป็นก้อนใหญ่ด้วย 520,000 เพราะฉะนั้น
ความใกล้กับเรื่องสสเนี่ยมีมากกว่า แต่ไม่ได้แปลว่ากกตไม่ผิด หรือว่าไม่มีปัญหากับกกตเท่ากับว่าคุณมีเจ้าหน้าที่ของคุณที่ไปเรียกรับจะเรียกหรือไม่เรียกไม่รู้อะแต่มีการรับนะจากคนภายนอก เพื่อมาทำเกี่ยวข้องกับคดีที่มีการร้องเรียนทุจริตขึ้นมา ที่อำนาจเจริญเขต 1 ก็ไล่ออกไปแล้วนะครับ ก็ออกแล้วครับ ไล่ออกปลดออกยังไม่นิ่งด้วยซ้ำว่าคืออะไรแน่ เอกสารของกกตบอกว่าปลดออกคำให้สัมภาษณ์ของกกตท่านหนึ่งบอกว่าไล่ออก ก็เลยออก ไม่เหมือนกัน ปลดออกกับไล่ออกเนี่ยคนทำราชการจะรู้ครับว่าไล่ออกเนี่ยไม่ได้สิทธิประโยชน์อะไรเลยบำเหน็จบำนาญไม่ได้เลย อันนี้คือหนักสุดถูกต้องไหม หนักสุดกับไล่ออกนะฮะแล้วเป็นประวัตินะครับเป็นประวัติที่เลวร้ายของชีวิตไปเลย แต่ถ้าปลดออกเนี่ยยังได้สิทธิประโยชน์ต่างๆ เงินบำนาญอันของกกตไม่มีบำนาญมีบำเหน็จบำเหน็จก็จะได้บำเหน็จนี้เขาใช้เท่าไหร่ล่ะเงินเดือนสุดท้ายคูณด้วยจำนวนปีที่ทำงาน สมมติว่าอีตาคนเนี้ยทำงาน 20 ปี คุณคิดดูสิ ถ้าเงินเดือนสมมติว่า 50,000 บาทเนี่ยได้เป็นล้านนะ ก็คูณไป คูณเข้าไปนะ 50,000 บาทคูณด้วย 20 ปีเนี่ยล้านหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่เหมือนกัน ต้องมีคำชี้แจงจากกกตที่ชัดเจน ดีที่สุดคือเอาใบไล่ออกใบปลดออกมาแสดงให้ประชาชนเห็นนะฮะเลยนะครับว่าเนี่ยฉันเซ็นคำสั่งออกมาเป็นแบบนี้แล้วนี่คืออย่างที่ 1 อย่างที่ 2 คือเรื่องอาญาทำอะไรกับเขาไหมนะครับบอกว่าขณะนี้ได้มีการดำเนินคดีอาญาไปแล้ว อยู่ตรงไหนล่ะนะฮะมีการที่จะจับเข้าคุกหรือยังพิมพ์ลายนิ้วมือหรือยังนะครับมีการที่เรียกว่าดำเนินกระบวนการทางด้านกฎหมายต่างๆแค่ไหนอย่างไรบ้างไม่เห็นมีการชี้แจงที่ชัดเจนออกมาอันนี้คือฝั่งคนรับอย่างเดียวนะแล้วคำถามต่อไปแล้วฝั่งคนให้ล่ะ ให้ยังไง คนให้ไม่ผิดเหรอนะฮะในตัวปอาญานะครับประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยคนให้ก็ผิดคนรับก็ผิดครับคนรับเนี่ยมาตรา149คนให้เนี่ยมาตรา144นะฮะใครก็ตามบุคคลใดก็ตามให้เงินแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะเพื่อประโยชน์อันมิชอบนะครับจำคุก 1-10 ปีปรับ 20,000 ถึง 200,000 ตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตทั้งคนให้คนรับโทษเท่ากันถามว่าคุณทำอะไรกับคนให้หรือยังนะครับเอาง่ายๆนะครับยังไม่ต้องไปโยงว่าไอ้ให้ดังกล่าวเนี่ยใครให้มาอีกต่อหนึ่งแค่ต่อแรกเนี่ยก็คนจะต้อง ดำเนินการเห็นว่าท่านก็ยังทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นอยู่ในจังหวัดโดยไม่ได้เดือดร้อนอะไรคำถามคือกกตทำอะไรหรือเปล่าคุณพึ่งประเด็นเดียวกันตรงนี้ก็นี่ไงแต่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับสวนะเพราะเราเดินเรื่องสวอยู่ถูกไหมวันนี้ก็ใช่ไงแล้วเราก็ดำเนินการตามกระบวนการแล้วคนนี้มีเหตุเราก็ไล่ออกจะปลดออกหรือไล่ออกก็แล้วแต่ก็คือออกไปแล้วไงก็จัดการไปแล้วไงเดี๋ยวคดีต่างๆก็ดำเนินการตามต่อไปมันจะเกี่ยวข้องกับสวยังไงจากคำชี้แจงทั้งหมดของกกตนะคะยังไม่เห็นสิ่งไหนมาหักล้างยังไม่เห็นสิ่งไหนมาหักล้างเส้นเงินนี้ได้ยังไม่ตอบคำถามเราด้วยว่าได้ดำเนินการตรวจสอบหรือไม่ว่ามันเกี่ยวกับการเลือกสวหรือเปล่านี่เป็นคำถามแรกเพิ่งมารู้นะคะว่าอ๋อมีสวอีกเอาง่ายๆแบบนี้นึกภาพตามแบบฉบับชาวบ้านเลยสิ่งที่เราเห็นชัดๆที่สุดในเรื่องนี้คืออะไรความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันระหว่างคุณยานีสีฟ้ากับเจ้าหน้าที่กกตที่ทำหน้าที่ในการไต่สวนคดีทุจริตเลือกตั้งโอนเงินให้กัน13 ครั้งรวมเป็นเงินเกือบล้านก่อนช่วงระยะเวลาที่จะมีการตัดสินอันนี้เส้นเรื่องแรกเราเห็นเส้นความสัมพันธ์ของคุณยานีกับกกตในอีกทางหนึ่งในทางการเราเห็นว่ามันมีกรณีข้อร้องเรียนเรื่องการเลือกตั้งสสที่กกตได้รับมาเข้าใจว่าเป็นเขต 1อำนาจเจริญซึ่งเป็นเขตของท่านรัฐมนตรีสุขสำรวยเส้นเรื่องนี้ทีนี้สิ่งที่มันเชื่อมกันก็คือคุณยานีปรากฏภาพมีความใกล้ชิดกับท่านรัฐมนตรีสุขสำรวยในทุกงานไปทำกิจกรรมร่วมกันงานสำคัญไปมีทุกวันนี้ที่ยังทำหน้าที่เป็นสจ.จังหวัดเนี่ยก็ไปพร้อมภาพป้ายของท่านรัฐมนตรีด้วยเราเห็นความใกล้ชิดกันแล้วทีนี้สิ่งที่น่าตกใจก็คือที่ท่านอาจารย์สมชัยบอกเมื่อสักครู่ค่ะเห็นเส้นเงินแต่คนรับเนี่ยโดนไล่ออก
กตบอกว่าโดนไล่ออกไป โอเค จากคดีอื่น ฮะ แต่คนให้ยังไม่ทำอะไรเลยอ้าวประเทศนี้เนี่ยการติดสินบนกันเนี่ยไม่ต้องมีใครรับผิดเลยเหรอคะไม่ต้องมีใครสารเรื่องนี้ต่อหรอว่าสุดท้ายแล้วคดีนี้มันจะจบที่ยังไง เพราะว่าคนให้ 860,000 บาทเนี่ยยังปฏิบัติหน้าที่เป็นสจอยู่ในปัจจุบัน คนรับออกไปด้วยคดีอื่นแปลว่าคนนี้รับหลายทางมากเลยนะรับหลายกรณีมากเลยนะแต่แล้วก็ยังไม่เคลียร์ด้วยว่า 860,000 บาทเนี่ยแยกเป็นยอดเนี้ยใช้ไปกับอะไรบ้าง เจตนารมณ์ของการโอนเนี่ยโอนไปเพื่ออะไรบ้าง ซึ่งถึงแม้จะบอกตามไทม์ไลน์ข้อเท็จจริงมาว่าอ๋อไอ้11 ครั้งแรกเนี่ยมันคือก่อนที่จะพิจารณายกคำร้อง ข้อร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องตั้งสส ใช่ไอ้เส้นเรื่องที่1เนี่ยที่มีการร้องเรียนการเลือกตั้งสสแล้วมีการยกฟ้องไปเนี่ย11 ครั้งแรกเกิดขึ้นก็ตรงเส้นเรื่องนี้ แต่มันก็ไม่ได้หักล้างข้อเท็จจริงนี่ว่าถ้าเขามีความสัมพันธ์กันระหว่างคุณยานีสีฟ้ากับคุณกกต.ว่าจะให้สนับสนุนหรือช่วยเหลือหรืออำนวยความสะดวกใดๆกับการเลือกตั้งสวที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนับตั้งในช่วงเดือน2 ครั้ง 3 ครั้งหลังเนี่ยของการโอนเงิน ก็ถ้าเราสนิทกันอยู่แล้ว11 ก้อนเนี้ยยกตัวอย่างเหตุการณ์สมมุตินะคะสมมตินะครับสมมติยกตัวอย่างเหตุการณ์สมมุติ11 ก้อนแรกเนี่ยเคลียร์คดีให้หน่อยมีคดีร้องเรียนอยู่ไอ้ก้อนหลังเนี่ยช่วยหน่อยมันจะเปิดรับสมัครสวแล้วเราก็เลยเห็นกรณีแบบไหนสว3ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงสว3คือใบประวัติของผู้สมัครสวว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงประกอบอาชีพอะไรทำมากี่ปีอะไรยังไงใช่ค่ะที่บางคนเขียนรายละเอียดมาสั้นมากแล้วไม่ได้อธิบายข้อเท็จจริงด้วยแล้วกกต.ก็ไม่ได้ดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดว่าคนคนนี้ประกอบอาชีพหรือว่าอยู่ในกลุ่มอาชีพนั้นๆตามที่ระบุไว้ในกฎหมายหรือเปล่ามีตั้ง20 กลุ่มอาชีพทำไมคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวขายหมูถึงอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มกิจการขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่า SME ได้ท่านไม่ได้ดำเนินการตรวจสอบสิ่งนี้หรือว่ามันเปิดช่องให้เกิดกระบวนการแบบนี้หรือเปล่าคือคุณทินนี่เป็นคำถามเนาะข้อสงสัยคุณทินอาจารย์ไอ้860,000เนี่ยมันมีสเตทเมนต์ในการโอนนะครับแล้วคำถามว่าไอ้ที่จ่ายเป็นเงินสดล่ะหลักฐานยังไม่มีนะมีหรือเปล่าก็แสดงว่าไม่มีครับอย่างนั้นเฉยไม่รู้เขาก็ต้องพูดอย่างนี้ไงก็มันไม่มีหลักฐานนะคุณจะให้ผมมีได้ก็เพราะมันไม่มีหลักฐานนะอันนี้ผมแย้งนะอาจารย์ผมแย้งนะใช่คือเราคิดในแง่ให้เรื่องมันใหญ่ขึ้นนะครับหาเรื่องมากขึ้นนะครับคือปกติไม่ค่อยชอบอยู่ปกตินะชอบให้มันมีเรื่องมากขึ้นเนี่ยขนาดชัดๆที่เป็นสเตทเมนต์ในการโอนเนี่ยยัง 860,000 ครับแล้วที่ประเภทว่าหิ้วกันไปเป็นกิโลไปส่งถึงหน้าบ้านมีหรือเปล่าไม่รู้เราไม่รู้ไงนะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันแสดงว่ากระบวนการในการทำงานของกกตเนี่ยมันมีช่องที่จะสอดเงินเข้าไปเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่องได้เปลี่ยนแปลงรูปคดีต่างๆได้ขนาดเจ้าหน้าที่ยัง 800,000 เลยนะครับคุณทินใหญ่กว่าเจ้าหน้าที่สมมตินะจะมากกว่านั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ว่าเอาละถ้าเป็นแบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยประชาชนก็เกิดความรู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจกับกกตแล้วว่าคุณจะทำงานตรงไปตรงมาหรือไม่ทางออกทำไงครับยังไงฮะก็คือไอ้เรื่องแค่นี้ก่อนนะ860,000เนี่ยทำให้มันชัดที่สุดก่อนตอบให้ประชาชนสบายใจก่อนว่าคุณได้ทำอะไรยังไงไปบ้างถ้าไล่ออกวันไหนบอกมาสิถ้าแจ้งความโรงพักแล้วบอกว่าดำเนินคดีอาญาเอาสำเนานะฮะใบแจ้งความมาให้เห็นหรือถ้าคุณดำเนินการกับทางฝ่ายผู้ให้แล้วคุณเอาหลักฐานมาให้ดูนะครับว่าได้ดำเนินการแล้วคือขอให้เปิดสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยให้มันกระจ่างที่สุดคนก็จะไม่คอรหาหรือแม้กระทั่งของเส้นเงินเนี่ยอย่าจบเพียงแค่ผู้ให้และผู้รับต้องคิดต่อไปครับว่าผู้รับต่อแล้วทำอะไรต่อผู้ให้ก่อนจะได้มาเนี่ยได้มาจากไหนซึ่งก็ทำได้กกตมีอำนาจในการขอให้ปปงเนี่ยสืบเส้นเงินก่อนจะมาเป็นคุณยานีเนี่ยมันมาจากไหนใครให้มาหาได้ไหมซึ่งทำหรือยังหรือหลังจากที่เจ้าหน้าที่กกตได้ไปแล้วเนี่ยเงินดังกล่าวเนี่ยมันหายวับไปกับตาทันทีไหมหรือว่ายังอยู่ในแบงก์กินไปเรื่อยๆไม่รู้นะคือเนี่ยสามารถดูได้ถ้าเงินยังอยู่นะก็แปลว่าเจ้าหน้าที่คนนี้มันเป็นคนทำแล้วมันเก็บไว้ยังอยู่แต่ถ้าเงินออกมาปั๊บเนี่ย
โอนเข้ามา 860,000 เราไปเลย แล้ววันรุ่งขึ้นปั๊บหายทันทีเนี่ย ไปใครอะ ส่งใครไม่รู้ ไม่รู้ ส่งใครไม่รู้ส่งต่อไม่รู้ แต่ถ้ามีการอธิบายว่าการโอนเงินแต่ละครั้งมันสำหรับอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น เช่าพระเครื่อง ซื้อวัวซื้อควายเอาขึ้นมาหน่อยฮะอย่างเงี้ยผมจะถามไหนท่านกกตตรงนี้แล้วคุณเพิ่งนั่งตรงนี้แล้วผมถามมาตรงๆเฮ้ยแบบนี้มันอธิบายได้ไงก็นี่ไงก็เงินเราไปนี่ไง8,000มันเล็กตัวเล็กมากโทษที อ่า ขยายนิดนึงนี่ไงเขาก็อ้างว่าจะไปที่ไหนบ้างค่าเช่ารถตู้บ้างละเช่าพระบ้างละใช้บริการนวดบ้างละค่าซื้อน้ำมันถังแกลลอนบ้างละชดใช้หนี้บ้างละค่าปุ๋ยใส่ทุเรียนบ้างละค่าซื้อดอกไม้อย่างเงี้ยค่าซื้อยาฉีดทุเรียนนะ คืออย่างที่หนึ่ง แบบเนี้ยอธิบายก็ผมอธิบายได้แล้วไงว่าเงินมันไปเพราะอะไรยังไง จบไหมคืออย่างแรกเนี่ยต้องดูว่าจังหวะการโอนที่เป็นเงินก้อนเท่ากันเนี่ยมันอยู่ในเวลาวันเดียวกัน เวลาใกล้เคียงกันไหมนะฮะแม้คงไม่มีใครที่ไปจ้างนะฮะฉีดยาปุ๋ยทุเรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในจังหวะที่เวลาใกล้ๆกันเป็นนาทีต่างๆกันเป็นนาทีแค่นั้นเอง แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ1 ใน 5,000 ล้านมันยังเป็นไปได้เลยไอ้แบบนี้ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะจะอย่างคุณเพิ่งมองไงผมถ้าผมต้องแย้งนะถูกต้องไหมผมแย้งว่านี่กับหลักฐานมันชัดเจนว่าผมโอนไปทำอะไรก็พอแล้วนี่จบ ผู้ถูกตั้งคำถามมีสิทธิ์ตอบแต่ตอบแล้วผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจจะเชื่อหรือไม่ เชื่อไงสมมติเชื่อก็ถูกต้องแล้วก็เขามีก็หลักฐานอย่างเงี้ยตามนี้เลยเชื่อ คือคนตอบ ก็ต้องตอบให้มันไกลจากตัวนะให้ตัวเองไม่ผิด ฮะ มันก็พูดได้ทุกเรื่อง ข้างบนยังหมายถึงกกตได้เลย ใช่ไหม เอานะอะไรประมาณแบบนั้น นี่ไงก็เนี่ย แบบเดียวกัน ที่ เพราะนั้นก็คือได้จ่ายมา 2,000 บาท 3,000 บาทอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีข้อกล่าวอ้างตลอดเวลาว่าเพื่อการนู้นเพื่อการนี้ แต่คนเป็นกกตเนี่ยต้องฟังให้ออกว่าประโยคดังกล่าวเนี่ยพูดแล้วเชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้ เพราะกกตก็ไม่ได้ออกลูกเป็นควาย โอ้ยเจ็บเอาคุณเพิ่งเสริมต่ออันนี้ผมถามแย้งผมถามแย้งคือมันก็จะกลับไปอย่างที่อาจารย์สมชัยบอก คือผู้ตอบผู้ถูกตั้งคำถาม DSI เรียกถามกกตเรียกถามคุณก็มีสิทธิ์ตอบว่าคุณโอนให้แต่ละคนด้วยเจตนารมณ์อะไรวัตถุประสงค์อะไรแต่หน้าที่กกตมันไม่ใช่แค่ฟังแล้วจบไงคะไม่งั้นไม่จำเป็นต้องมีกกตก็ได้มันมีหน้าที่ในการไต่สวน กกตออกลูกเป็นอะไรฮะไม่รู้ยังไม่สรุปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวรอให้มติออกมาก่อนวันที่31ถูกไหมล่ะ สมมติตามที่ไทม์ไลน์ที่ตั้งเอาไว้30 สิงหาคมถ้าออกมาอธิบายได้เป็นฉากๆอะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จบนะใช่ค่ะ สมมุตินะ คือเราก็รอฟังเราก็ยังให้กำลังใจแล้วก็ให้ความเป็นห่วง อย่างที่คุณหญิงสุดารัตน์บอกไว้ให้กำลังใจค่ะก็เดินหน้าทำตามกฎหมายที่ตัวเองถือระเบียบที่ตัวเองถือแล้วก็ตัดสินไปตามเจตนารมณ์ของตัวกฎหมายของรัฐธรรมนูญที่ให้อำนาจไว้เนาะแล้วก็แสดงความเป็นห่วงว่าถ้าคุณไม่ทำมันอย่างรอบคอบถ้าคุณไม่พิจารณาหลักฐานทั้งหมดที่มีเนี่ยมันก็เป็นห่วงว่าท่านเนี่ยจะต้องเสี่ยงอย่างมากเลยถ้าเอาตัวไปปกป้องคนบางกลุ่มแล้วตัวเองต้องไปเผชิญหน้ากับคดีในช่วงที่อายุมากแล้ววันนั้นน่ะนะผมว่าคุณหญิงสุดารัตน์พูดคำว่าติดคุกตอนแก่ประมาณ5 ครั้งใช่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ขึ้นเวทีแล้วพูดประโยคนี้ประเด็นเนี้ยคือติดคุกตอนแก่5 ครั้งนี่คุณหญิงสุดารัตน์นั่งอยู่ตรงกลางท่านพูดอย่างนี้มีไหมท่านพูดอย่างนี้มีเสียงแม่บางช่วงบางตอนฟังครับของกกตเนี่ยเมื่อมีการตั้งคณะอนุกรรมการชุดที่26แล้วพิจารณาเรียบร้อยแล้วเหตุใดจึงมี36อีกนะคะเพื่ออะไรเพื่อไม่อยากที่จะทำตามมติของอนุกรรมการชุดที่26หรือเปล่าเจตนาตรงนี้จะพิสูจน์จากการลงมติของคณะกรรมการชุดใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้มันจะเหมือนกับการที่ไม่ยอมรับผลของการประเมินเลขากกตของชุดเก่าซึ่งเป็นการประเมินของปี 2568 กกตชุดใหม่มีหน้าที่อะไรไปล้มเขาอะคุณยังไม่เข้ามาเลยเพราะต้องการที่จะรักษาผู้ที่เป็นเลขาธิการกกตคนนี้ที่ดำรงความมุ่งมั่นอย่างใดอย่างหนึ่งในการปกป้องใครหรือเปล่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันจะถูกร้องได้นะเราเป็นห่วงเหลือเกินว่าท่านจะมาติดคุกตอนแก่ไม่ได้พูดครั้งเดียวนะฮะผมนับเนี่ยจดเลย5 ครั้งอะติดคุกตอนแก่คุณผู้ชมครับไม่ใช่ว่าในอดีตประวัติศาสตร์ไม่เคยมีนะฮะมีครับมีนะฮะกกตชุดที่2ใช่ไหมฮะชุดที่2นะครับท่านหนึ่งก็เป็นในตำรวจชั้นผู้ใหญ่ครับอีกท่านหนึ่งก็คือเป็นอดีตปลัด
อดีตอธิบดีกรมการปกครองนะก็อยู่ในคุก2ท่านนะครับอีก2ท่านเสียชีวิตไปก่อนก็เลยไม่ต้องติดคุกนะครับก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คืออยากจะเป็นการให้สตินะครับว่าจะตำแหน่งใหญ่โตอะไรก็แล้วแต่จะคิดว่ามีคนปกป้องคนคอยดูแลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าหากว่ากระทำการโดยไม่สุจริตเนี่ย ครับ ก็มีสิทธิ์ครับ โอเค ที่จะไปกินข้าวฟรีอ่ะ คุณพึ่ง ค่ะ พอดีมีคุณผู้ชมทักมาถึงผมบอกว่าผมมีธงนะครับ ถูกไหมแล้วท่านมีธงซึ่งเป็นการทักที่ดีมาก ผมก็เลยจะถามแล้วเอาคำถามที่เอาสิ่งที่คุณมาบอกว่าผมมีธงเนี่ยเอามาถามคุณว่าตกลงเนี่ยธงของคุณคืออะไรในเคสเนี่ยต้องการอะไรผมมีคำตอบในใจว่าธงของผมคืออะไรในฐานะสื่อนะแต่ในฐานะของคนที่มาตรวจสอบเรื่องนี้ธงของ ธงสำคัญเลยก็คือต้องให้หน่วยงานสถาบันทางการเมือง ภายใต้รัฐธรรมนูญทำหน้าที่ตามที่บัญญัติไว้ ในพรปก็ระบุไงคะอย่างที่ย้อนกลับไปที่เราคุยกันเนาะว่า หากท่านมีหลักฐานที่พึงเชื่อได้ว่า มีการกระทำความผิดมีการทุจริตหรือรับรู้สิ่งนี้เกิดขึ้น ท่านมีหน้าที่ส่งให้ศาลพิจารณาศาลมีหน้าที่ที่จะวินิจฉัยจนถึงที่สิ้นสุดว่าท่านนั้นมีความผิดหรือไม่ อันนี้เป็นหน้าที่ของกกต.ให้ทำตาม แต่ความกังวลของเราเนี่ยเราไม่ได้มีธงนะคะเราไม่ได้ที่เราทำเรื่องนี้มันไม่ใช่เพราะว่าเราจะมากดดันอะไรแต่มันเพราะว่าเราเห็นมติชุด 36 นั่นแหละค่ะเราเลยคิดว่าน่ากังวลแล้ว ถ้าชุด 26 ที่ทำกันมา 4 เดือนประชุมกันเกือบทุกวันเนี่ยเขาทำมา 80,000 หน้ามีคนที่เข้าข่ายกระทำความผิด229 คนแล้วชี้ให้กกต.ส่งไปที่ศาลแต่พอชุดที่ 36 คณะชี้ขาดมาบอกว่าไม่มีใครมีความผิดเลย เราเกิดความกังวลขึ้นในทันทีเลยค่ะว่ามติสุดท้ายของกกต.เนี่ยอรหันต์7 คนเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกับอนุชุดที่ 36 เราเลยต้องเดินหน้าสื่อสารกับสาธารณะอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้เรื่องนี้มันอยู่ดีๆจบแล้วเงียบหายไปแล้วทีนี้มันทำอะไรยากแล้วค่ะถ้าสุดท้ายกกต.ไม่ส่งเนี่ยเพราะคนที่จะทำให้ส่งสารได้ในกรณีความผิดต่อฐานการเลือกตั้งเนี่ยมันคือกกต.เท่านั้น ประชาชนยังไม่สามารถฟ้องเองได้นะคะอาญาทำได้แต่คดีเลือกตั้งโกงเลือกตั้งมีแค่กกต.เท่านั้นที่มีอำนาจในการส่งสารเรื่องนี้เราเลยจำเป็นจะต้องทำงานแข่งกับเวลาทุ่มเทหาข้อมูลเพิ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ทำง่ายเลยพยานทุกคนที่ขึ้นบนเวทีคุณคิดว่าเขาแบกความเสี่ยงไว้ขนาดไหนหลายๆคนคือจริงๆเพิ่งก็ชั่งน้ำหนักเนาะว่าเราจะสื่อสารไหมแต่ว่ามันถึงโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะขอบคุณกันจริงๆทุกคนที่กล้าเปิดหน้าออกมาพูดมันมีความเสี่ยงสูงมากทั้งในระดับพื้นที่และในระดับมือที่มองไม่เห็นที่พยายามสื่อสารติดต่อกับเขาและห้ามไม่ให้เขามาพูดมีหลายคนที่ติดต่อไว้แล้วแล้วก็ไม่ได้มาในท้ายที่สุดเพราะว่าถูกเบรกกระทันหันเนี่ยค่ะมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆพยานหลักฐานมีเต็มบ้านเต็มเมืองหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เราก็นำมาเสนอกันอย่างเต็มที่พี่น้องประชาชนแทบจะไม่มีความสงสัยแล้วว่ามันเกิดการโกงการเลือกสวขึ้นมาแต่สังเกตในคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์สิคะมันจะไปในทิศทางมีหลักฐานขนาดนี้ก็ทำอะไรกกต.ไม่ได้บ้านเมืองเราจะยอมรับกันแบบนี้ได้ยังไงมันถึงจุดที่เราจะหมดหวังกับกระบวนการขนาดนี้ได้อย่างไรเราเชื่อว่าเรายังผลักดันกันได้อยู่เราก็พยายามเต็มที่ขอบคุณครับคุณพึ่งอาจารย์สมชัยครับธงเป็นอาจารย์มีธงไหมอาจารย์มีธงอะไรฮะธงคือกฎหมายต้องเป็นกฎหมายหมายความว่าถ้าคุณเขียนกฎหมายมานะครับว่าในกระบวนการได้มาซึ่งสวนั้นเนี่ยอะไรบ้างที่เป็นความผิดแล้วคนทำความผิดดังกล่าวเนี่ยมันก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายนี่คืออย่างที่1นะธงอย่างที่2ก็คือว่าคนรักษากฎหมายคือตัวกกต.ท่านก็จำเป็นจะต้องดูประเด็นต่างๆในกฎหมายว่าอะไรเป็นปัญหาอะไรคือการทำผิดแล้วก็วินิจฉัยอย่างตรงไปตรงมาธงมีเท่านั้นแหละครับนะฮะเพราะชีวิตนี้ไม่ได้คิดอยากจะทำอะไรมากกว่านี้แล้วอยากจะให้บ้านเมืองเนี่ยเดินหน้าภายใต้กฎหมายที่เป็นอยู่เพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะครับคนทำผิดกฎหมายแล้วกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องขึ้นมาทำได้ขึ้นมาเนี่ยคำถามคือบ้านเมืองจะอยู่ได้อย่างไรครับอาจารย์สมชัยเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเป็นไปได้ไหมครับว่าหากผู้ถูกร้องนะครับไม่มีเส้นเงินโอนโดยตรงเลยจากเขาไม่มีหรืออาจจะมีพยานบุคคลแหละนะฮะที่อาจจะผิดหวังกับการเลือกอะไรก็แล้วแต่เราออกมาพูดจากปากเฉยๆโดยไม่มีหลักฐานเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆ
กกตอาจจะยกคำร้องทำให้สวตัวจริงหรือนักการเมืองมีโอกาสรอดสูงมากๆมันเป็นไปได้หรือเปล่าครับนี่คือคำถามนะฮะนี่คือคำถามนะคุณผู้ชมผมขออนุญาตนิดเดียวสั้นๆผมขออนุญาตมอบของก่อนนะฮะผมให้คุณผู้ชมได้พักหายใจนิดนึงนะครับส่วนคุณผู้ชมที่บอกว่าคุณทินมีธงแล้วมีฮะเดี๋ยวผมจะบอกว่าธงอะไรฮะเหรอโอ้ทีมงานผมน่ารักมากเลย เขาบอกว่าพี่ทินมีเวลาจำกัดในการมอบของขอบคุณมากครับผมขออนุญาตนะฮะมอบ โอ้ขอบคุณ สุภาพสตรีก่อนนะครับ ค่ะขอบคุณ นะครับไม่ถึง 3,000 บาทนะฮะอันนี้ทั้งหมดนะฮะอาจารย์ ขอบคุณครับ ขออนุญาตนะครับขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีแล้วโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซึ่งมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามังกรทองครับอาจารย์ครับขอมอบให้แพ็คหนึ่งเลยนะฮะรวมถึงขวดที่ตั้งอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับจากอ้วยอันโอสถขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอมเสร็จดมเสร็จกินกันต่อคุณผู้ชมครับอันนี้ฮะของดีฮะผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับคุณผู้ชมมีให้เลือกหลากหลายรสชาติปรุงหน่อยแน่รสหนึ่งนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อนะครับจะเอาไปต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้วันนี้ที่ Shopee Lazada TikTokกูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ยังไม่หมด อาจารย์มารายการผมทันที ผมต้องขอบคุณผู้สนับสนุนไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้นะฮะไม่งั้นรายการเราอยู่ไม่ได้นะครับเราต้องมีผู้สนับสนุนขอบคุณมากมาผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับรวมถึงนี่ครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์ครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นหอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับคุณเพิ่งดื่มกาแฟไหมฮะ ดื่มค่ะ จัดไปฮะของดีครับ ขอบคุณค่ะ อาจารย์ดื่มกาแฟใช่ไหม ครับผมครับ จัดไปนะครับขอบคุณมากครับอันนี้ไม่ให้ดื่มแต่ให้ใช้ ไม่ให้กิน เพราะห้องน้ำที่ดีครับสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีคุณผู้ชมครับแอปซิโรโนผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายนะครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับมาสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำของคุณด้วยแอป Sireno หาซื้อได้วันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com thailandpostmart.com นะครับร้าน Thai Detergent Shop นะครับขอบคุณมากๆครับแอป Sireno นะครับอันนี้สำหรับสุภาพสตรีมอบให้กับคุณพึ่งก่อนนะครับ ขอบคุณค่ะ นี่ ขอบ ค คุณ รับ ค่ะ นี่นะฮะอันนี้แบบแผ่นชีตนะ ครั ฮะ บผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะฮะ Brain Tech Tri Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับ อยากได้ อยากได้ใช่ไหมฮะอันนี้ไม่แถมฮะอาจารย์ ด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะฮะการเชื่อมต่อก็ง่ายสุดๆนะฮะเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีและน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆครับ Brain Tech Tri Screen นะครับคุณเตยลอสแอนเจลิสบอกว่าถกไม่เถียงพาณิชย์ถูกต้อง ผมเปิดร้านขายของชำอย่างนี้ฮะยุคที่เศรษฐกิจก็ฝืดเคืองเนาะแล้วเราก็อยู่กันอ ถ้า ย่าง ไม่มี ยากลำบาก ก็ไม่มีรายการถกไม่เถียง ไม่มี ดังนั้น ครับ ต้องมี ต้องมีครับเราก็ตายแล้วเราก็ช่วยผู้ประกอบคือเราแฮปปี้มากที่สนับสนุนเราก็ยินดีที่จะนะโปรโมทให้นะครับเพราะเขาก็อยู่เคียงข้างถกไม่เถียง แล้วก็อยากให้ทุกท่านช่วยกันสนับสนุนนะของคนไทยด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณผู้ชมครับอ้าวอย่างนี้อาจารย์ผมถามค้าง ยังไม่ ไว้ จบแล้ว นิดเดียวสั้นๆครับ ผมถามว่าถ้าไม่มีเส้นเงินที่ตรงไปถึงเขาอะ
ถูกต้องไหมอาจารย์ด้วยความเป็นธรรมอ่ะเราก็ต้องทำทุกอย่างไม่ใช่ตามความรู้สึกไม่ใช่จับแพะชนแกะไม่ใช่เอาแล้วนะ Texas sharpshooter fallacy มาใช่ไหมที่พยายามอธิบายอ่ะเราต้อง ถ้าใช้ ได้หลักฐาน ความพยายามอย่างเต็มที่แล้วไม่พบก็ต้องไม่พบเพียงแต่ว่าคุณใช้ความพยายามอย่างเต็มที่แล้วหรือยังคือไม่ใช่ประเภทว่าอีกนิดนึงก็ถึงแล้วคุณก็ทำเฉยๆนะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะครับหรือมีกระบวนการในการที่จะหาคำตอบได้ เช่น คุณมีเครื่องมือของปปงคุณก็สืบต่อไปสิว่าเงินมันมาจากไหนคุณก็ทำสิแต่คุณก็แกล้งทำไม่ทำนั้นเป็นปัญหาแต่ถ้าทำแล้วทุกอย่างเนี่ยแหมไอ้เงิน 860,000 เนี่ยแค่มาจากกระปุกของคุณคนนั้นเองไม่ได้ไปไหนพอมาถึงเจ้าหน้าที่กกต.ปัจจุบันเงินก็ยังค้างอยู่ในบัญชีไม่ได้ไปไหนไม่ว่าอะไรเลยครับนะก็จบเท่านั้นแหละครับแต่ถ้าหากว่าอีกนิดนึงไปถึงแล้วคุณก็ทำตัดตอนเองนะผมว่ากกต.เองก็มีปัญหานะก็อย่างที่คุณเพิ่งบอกว่าทำทุกอย่างตรงไปตรงมาค่ะใช่แต่ถ้าสมมติเกิดตรงไปตรงมาแล้วก็อยู่แค่เนี้ยมันจบมันไม่ถึงอ่ะยอมรับและเข้าใจค่ะถ้าทำอย่างเต็มที่แล้วแต่เพิ่งจะบอกกับพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านทุกท่านแบบนี้นะคะบอกว่าเท่าที่เรารับทราบจากกระบวนการการพิจารณาศึกษาในห้องกรรมาธิการของพวกเราเนี่ยก็พบว่าวิธีการได้มาซึ่งหลักฐานของทั้ง DSI เนี่ยมันทันสมัยมากๆมันสามารถระบุได้เลยว่าถ้ามีพยานกล่าวถึงเหตุการณ์ณวันนั้นเนี่ยมันเช็คในระบบได้เลยนะว่าวันนั้นคุณอยู่ที่นั่นหรือเปล่านี่คือการแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการที่จะสืบหาหลักฐานที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์แต่หากปรากฏว่าคนนี้คนใดคนหนึ่งไม่ผิดเพราะท่านไม่ได้นำหลักฐานที่มีอยู่มาประกอบเลยมาพิจารณาร่วมเลยอันนั้นเราคงไม่สามารถยอมรับได้แต่ถ้าท่านพยายามถึงที่สิ้นสุดแล้วใช้กระบวนการทุกอย่างแล้วทางกระบวนการยุติธรรมมันไปไม่ถึงจริงๆมันไม่ผิดจริงๆพวกเรายอมรับและเข้าใจค่ะโอเคขอแค่มีคำชี้แจงแค่นี้เลยนะค่ะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมว่าเรื่องนี้เราก็ต้องตามกันต่อเนื่องนะฮะเราก็ปักธงไว้วันที่31สิงหาคมก็จะเป็นวันที่เราคงได้เห็นอะไรที่ชัดเจนคราวนี้กลับมาที่เรื่องของธงของผมสั้นๆนิดเดียวครับธงของผมคือพยายามที่จะนำเสนอข้อมูลให้รอบด้านมากที่สุดเท่าที่จะมากได้สุดท้ายเราไม่ได้ตัดสินคุณผู้ชมตัดสินความคิดเห็นของผู้ชมส่วนกระบวนการยุติธรรมมันต้องมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำออกมาเป็นยังไงก็ตามพยานหลักฐานต่างๆที่มันชัดเจนแต่ขออย่างที่ทั้งสองท่านพูดก็คือว่าขอให้การทำงานของทุกหน่วยทุกส่วนที่เกี่ยวข้องทำงานกันอย่างตรงไปตรงมาและจริงใจกับหน้าที่ของตัวเองนั่นคือสิ่งที่เป็นธงของผมถกไม่เถียงขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามและทุกคอมเมนต์ที่เข้ามานะครับและการโดเนทเข้ามาด้วยนะครับขอบคุณมากครับลาไปก่อนครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ